เทียบว่าทะเลนะครับเป็นแผ่นดินสวรรค์นะครับงั้นชีวิตมนุษย์นะครับเริ่มต้นจากแม่น้ำที่อยู่เบื้องบนค่อยไหลลงมาถึงทะเลพี่น้องคริสเตียนควรจะใช้ชีวิตอย่างไรควรจะทำยังไงเล่าชีวิตที่กำลังไหลลงอยู่ควรจะให้มั่นคงในชีวิตเรามีเวลามีโอกาสและมีทรัพย์สินทุกอย่างที่เรากำลังมีอยู่ในวันนี้ควรจะใช้ที่มีคุณค่ามากที่สุดชีวิตเรานะครับไม่ควรจะปล่อยไว้อย่างที่เราควรจะควบคุมชีวิตของตัวเองให้คุณค่ามากที่สุดใช้ชีวิตในสิ่งที่สำคัญที่สุด 왼쪽과 오른쪽에 있는 이 뚝으로 말미암아 물은 한 방향으로 잘 흘러갈 수 있고 또 농업용으로도 쓸 수 있고 또 댐을 막아서 이렇게 우리 1,000만 서울 시민도 물을 마실 수가 있죠. ถ้าเรามีเขื่อนนะครับเราสามารถให้ประชาชนที่อยู่ที่นั่นดื่มน้ำได้ด้วยใช้เพื่อผลิตเพื่อเกษตรกรได้ด้วยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ง่ายเพื่อเรามีเขื่อนที่ควบคุมแม่น้ำที่อยู่ข้างในนะ 제가 첫 시간에 여러분이 잘 알고 있는 우리 히브리서 6장 1, 2절에 그 6가지 그리스도의 기본 교리에 대해서 제가 함께 나누었습니다. วันแรกนะครับผมสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต้นของคริสเตียน6 ข้อ 여러분이 너무나도 잘 아는 그림입니다. ที่เป็นเรื่องเราที่เรื่องคำสอนที่ 예, เสียรู้จัก 예, 요 다음 그림을 보겠습니다. 예. ภาพต่อไปนะครับ 제일 먼저는 우리 죽은 행실에서 회개하고 하나님을 믿는 것입니다. เราเชื่อในของคริสเตียนก็คือกลับใจจากการกลับใจที่สู่น้ำไปสู่ความตาย 죽은 행실이라는 것은 우리가 다른 종교에서 보는 인간의 선행으로 말미암아 살아계신 하나님을 알거나 만나려고 하는 인간의 모든 헛된 노력을 가리켜 죽은 행실이라고 합니다. การกลับใจที่น้ำไปสู่ความตายไม่บอกว่าความตั้งใจของมนุษย์ที่พยายามตั้งไว้พยายามไปถึงความรอดชนิดเราเรียกว่าการกลับใจที่น้ำไปสู่ความตาย 우리 선행과 또 불교의 고행과 어떤 것도 우리가 하나님 앞에 우리 의로운 자라고 설 수 있는 그런 사람으로 만들 수가 없습니다. ถ้าเราทำดีมากแค่ไหนช่วยทำบุญมากแค่ไหนก็ตามการกระทำเราไม่สามารถถึงเป็นผู้ชอบธรรมของเราที่ร่วมกับพระเจ้าได้ 여러분 알다시피 아담과 하와 하나님의 형상을 닮은 아담과 하와가 마귀에게 속아서 타락함으로 말미암아 죄인이 되었고 아담과 하와의 후손으로 태어난 우리 모두는 죄인으로 태어나서 죄악 가운데 살다가 죽게 되어 있습니다. ตั้งแต่อาดัมกับเอวาทำตามจากการโลภรวมกันเทกับมันนะครับตั้งแต่นั้นไปมนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นคนบาป 그런데 말씀이 육신이 되신 예수 그리스도께서 오셔서 우리 죄를 담당하시고 십자가에 죽으시고 지옥에 가서 모든 값을 지불하신 다음에 부활하심으로 하나님께서 우리에게 구원의 길을 열어주셨습니다. แต่ว่าตั้งแต่นั้นพระเจ้านะครับตั้งใจทรงประทานพระบุตรพระบิดาให้เราเขาเป็นทรงเป็นพระเจ้าแต่ตั้งใจเป็นมนุษย์เพื่อแบกความบาปของมนุษย์นะครับเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรมของพระองค์ 예, 죄의 값은 사망이라고 했는데 예수님이 우리 대신 죽으셔서 우리가 영원히 가야 할 지옥에 가셔서 이 값을 다 지불하시고 하셨습니다. ค่าบาปคือความตายแต่คนที่ต้องตายนั้นคือพวกเราแต่ว่าพระเยซูตั้งใจตายต่อบาปของเราและแบกความบาปของเราเพื่อให้เราสามารถมีชีวิตที่ร่วมกับพระเจ้าได้ 그 사도행전 2장 36절에 보면은 ถ้าเราอ่านกิจการอัครธรรมทูตบทที่2นะครับ 여러분 사도행전 2장은 이제 예수님이 부활 승천하시고 하늘나라 가신 지 열흘 후에 오순절날 성령이 임하실 때 그 수많은 수천 명의 사람들 앞에서 사도 바울이 베드로가 설교한 내용이 있습니다. ถ้ากิจการบทที่2นะครับพูดถึงเรื่องเราวคำเทศนาของเปโตรตั้งแต่พวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วกำลังเทศนาให้กับคนอิวที่อยู่รอบข้างนั้น 36절에 베드로가 이렇게 말했습니다. 설교 끝에
หลังช่วงที่เปโตรเทศนาเสร็จนะครับอยู่ในข้อที่36นะครับ 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 하나님이 주와 그리스도가 되게 하셨느니라. ข้อที่36ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นให้พงศ์พันธุอิสราเอลทั้งหมดทราบแน่นอนว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูที่ท่านทั้งหลายตรึงไว้บนไม้กางเขนนั้นให้เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ 바로 50일 전에 바로 그들이 예수님을 십자가에 못 박으라고 소리쳤던 사람들입니다. 50 วันที่ผ่านมานะครับคนยิวที่อยู่ข้างหน้าที่นั่นเป็นคนที่ให้พระเยซูถูกตรึงที่บนไม้กางเขน 그 예수님은 십자가에 못 박혀 죽으시고 사흘 후에 부활하셨습니다. แล้วก็3 วันหน้าพระองค์ผืนจากความตาย 그리고 40일 동안 제자들에게 여기저기 나타나셨습니다. และหลังจากนั้นอีก40 วันนะครับพระองค์ไปหาสาวก 40일 후에 한나라로 가시면서 예루살렘을 떠나지 말고 하나님 아버지 약속하신 것을 기다리라. 내가 아버지께 가면은 내 대신 하나님의 성령을 너에게 부어주실 것이다 라고 약속하셨습니다. อีก40 วันหน้าพระองค์ขึ้นไปสวรรค์นะครับแต่เมื่อพระองค์ขึ้นไปสวรรค์ตรัสกับสาวกว่าพวกท่านต้องรอพระวิญญาณเสด็จมาเดี๋ยวผมจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่ทุกท่าน 예수님이 십자가에 못 박힌 것도 보았고 부활하신 예수님도 보았던 120여 명의 제자들이 모여서 열흘 동안 기다리고 있었습니다. เพราะฉะนั้น120 คนที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับมาร่วมตัวกันในห้องประชุมหนึ่ง 열흘 후에 오순절날이라는 유대인의 절기가 되었는데 우리 송크란처럼 그들은 모두 성령을 받고 방언을 말하게 되었습니다. อย่างที่ช่วงนี้นะครับเป็นสงกรานต์นะครับเป็นเทศกาลของไทยวันเพนเทคอสต์ก็เหมือนกันเป็นเทศกาลของคนอิสราเอลนะครับ 그래서 명절을 지키러 왔던 수많은 유대인들이 그들의 방언을 하라는 걸 보고 그들이 이 감동을 받았습니다. ก็ได้คนอิสราเอลหลายคนที่เพื่อรักษาเทศกาลของคนอิสราเอลนะครับพวกเขาเห็น120 คนที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนั้น 바로 베드로가 처음으로 성령을 받고 설교한 복음의 내용이 사도행전 2장에 길게 적혀 있습니다. เพราะฉะนั้นกิจกรรมบทที่2นะครับเขากำลังพูดถึงเรื่องคำเทศนาเปโตรที่เล่าให้คนอิสราเอลที่มาที่นี่ฟัง 이게 복음이 무엇입니까? เขาประเสริฐคืออะไรครับ 36절 우리가 금방 읽었습니다. ข้อที่36ที่เราเพิ่งอ่านมาแบบนี้นะ 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 พระเยซูคริสต์ที่ทุกท่านให้ถูกตรึงที่บนไม้กางเขน 하나님이 우리의 주님과 그리스도가 되게 하셨느니라. พระเจ้าให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ 이것이 복음입니다. อันนี้เรียกว่าข่าวประเสริฐ 그러더니 그들이 마음에 찔려 베드로와 사도들에게 물었습니다. 형제들아 우리가 어찌할꼬 그러면 어쩌면 좋지요? 우리가 이 예수님을 모르고 십자가에 못 박고 우리가 죽였는데 우리는 어떻게 해야 됩니까? 라고 물었습니다. หลังจากเทศนาเสร็จแล้วนะครับก็เขียนต่อไปว่าพี่น้องเอ๋ยเราจะทำอย่างไรดี 38절에 베드로가 이렇게 말했습니다. แล้วก็ข้อที่30นะครับเปโตรก็บอกต่อไปว่า 너희가 각각 예수 그리스도의 이름으로 침례를 받고 ต้องรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ 죄사함을 받으라. 그리하면 성령을 선물로 받을 것이다. ถ้ากลับใจใหม่และรับบัพติศมาในนามพระเยซูคริสต์ 그리고 이 이름을 부르는 사람은 얼마든지 누구든지 다 구원받을 것이라고 말씀했습니다. งั้นพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그날에 그 말을 듣고 구원받은 사람이 3,000명이나 되고 그들은 모두 그날 침례를 받았습니다. ในวันนั้นนะครับมีคนอิวหลายคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐจากเปโตรแล้วมีคนหลายคนมากที่ได้รับความรอดในวันนั้น 그 동그라미 그림 다시 한번 보겠습니다. ช่วยเปิดรูปภาพหน่อยครับที่มีองค์กลมมี 2 자, 이렇게 해서 우리는 하나님을 죽은 행실로부터 회개하고 하나님을 믿음으로 예수를 그리스도를 믿음으로 우리는 첫 번째 뚝이 완성이 된 겁니다. 우리는 구원받았습니다. มีฉบับไทยด้วยบ้างไหมครับแต่ข้อแรกนะครับเป็นการประพฤติที่นำไปสู่ความตายเราต้องกลับใจใหม่ก่อน 성경에 보니까 요한계시록 20장 15절에 어린 양의 생명책에 우리 이름이 기록됐다고 돼 있어요. วิวรณ์บทที่20ข้อที่15นะครับมีใครที่มีชื่อของตัวเองในหนังสือแห่งชีวิตเขาจะได้รับความรอด 여러분의 이름이 어린 양의 생명책에 기록되어 있습니까? ชื่อของคุณนะครับจะอยู่ในหนังสือชีวิตหรือเปล่าครับ 손 들어보십시오. มีใครบ้างครับ 할렐루야. มีชื่อของตัวเองในหนังสือแห่งชีวิต
죽은 행실에서 회개하고 예수를 주로 시인하며 하나님께서 그를 죽은 자 가운데서 살리신 것을 마음에 믿고 입으로 시인하면 구원을 얻으리라. ถ้าเรากลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย และเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของตัวเองนะครับงั้นคนนั้นนะครับได้รับความรอดแล้ว ชื่อคนนั้นนะครับอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต 우리가 어떻게 구원을 얻었습니까? เราได้รับความรอดยังไงมาครับ 내가 만일 예수를 주로 시인하며 มีใครที่ยอมรับว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า 하나님께서 그를 죽은 자 가운데서 살린 것을 믿으면 และเชื่อในใจว่าพระเยซูคริสต์ผืนจากความตาย 그래서 이 동그라미 오른쪽 끝에 보니까 죽은 자의 부활이 있습니다. งั้นท่านจะรอดนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนั้นนะครับ มีการเป็นขึ้นจากความตาย 예, 예수님이 십자가에서 죽었지만 사흘 후에 부활하심으로 말미암아 우리의 구원자가 되셨습니다. ก็3 วันหน้าพระองค์ผืนจากความตายแล้ว ตั้งใจให้เป็นผู้ช่วยให้รอดของเรา 그리고 예수님께서 우리도 죽어서 우리는 육체는 우리 영혼은 육체를 떠나지만 우리도 예수님과 똑같이 부활할 것이라고 약속하였습니다. พระเยซูคริสต์ก็สัญญากับพวกเราว่า เมื่อเราออกจากร่างกายนี้แล้วก็ตาม พระองค์จะให้เรามีร่างกายใหม่ 그래서 우리는 이 오른쪽 끝에 있는 우리 죽은 자의 부활과 영원한 심판을 믿습니다. เพราะฉะนั้นนะครับ คือเราเชื่อคริสเตียนเชื่ออีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ด้านขวามือตอนนี้เป็นแต่ภาษาเขมรแต่ว่าภาษาไทยแปลว่า การพิพากษานิรันดร์กับนะครับ อันนี้คนเป็นข้อสุดท้ายในหลักข้อเชื่อของคริสเตียน 히브리서 이렇게 말했습니다. ฮิบรูก็เขียนว่า 한 번 죽는 것은 사람에게 정해지는 것이요. การตายครั้งที่ 1นี่เป็นลิขิตของมนุษย์ 그 후에는 반드시 심판이 있으리라. แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับมีการพิพากษาครับ 그러나 그리스도 예수 안에 있는 자에게는 심판이 없습니다. แต่ว่าคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่มีการพิพากษา 우리가 죄로 말미암아 받아야 할 심판을 예수께서 십자가에서 다 เพ 받으셨습니다. ราะว่าการพินาศของมนุษย์นะครับ พระองค์รับไปหมดแล้ว 지옥에 가셔서 값을 다 지불하셨습니다. 네. 지옥에 가셔서 값을 다 우리 죄값을 지불하셨습니다. คือราคาที่เราต้องไปนรกพระเยซูคริสต์ก็จ่ายหมดแล้ว 그래서 이제 우리는 더 이상 죄 없는 하나님의 자녀가 되었습니다. เราได้เป็นลูกของพระเจ้าที่ไม่มีตำหนิไม่มีความบาป 그리고 ทั้ง 우리 สิ้น 이름은 어린 양의 생명책에 하나님의 자녀로 기록되어 있습니다. และชื่อของเรานะครับ เขียนในหนังสือแห่งชีวิต 그러나 어린 양의 생명책에 기록되지 않은 불신자들은 부활하여 모두 불못에 던져 있게 되어 있습니다. แต่ว่ามนุษย์หลายคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ ยังไงก็เขาเข้าไปบึ้งไฟ 그것이 요한계시록 20장 15절에 나와 있는 말씀입니다. นี่เป็นอยู่ในวิวรณ์บทที่ 1ข้อที่15 어린 양의 생명책에 이름이 기록되지 않은 자는 전부 불못에 던져지게 되어 있습니다. มีใครที่ไม่มีชื่อในหนังสือแห่งชีวิตนะครับ เขาเข้าไปบึ้งไฟนิรันดร์ 그리고 우리 그리스도인들은 다른 책 어린 양의 생명책 말고 다른 책도 있다는데 거기에는 우리가 이 땅에 살면서 무슨 선한 일을 했는지 그것이 기록되어 있다고 되어 있습니다. แล้วก็ในแผ่นดินสวรรค์นะครับ มีหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะครับ เขาจดไว้ว่าพี่น้องแต่ละคนนะครับใช้ชีวิตยังไงมาบันทึกไว้ 너희가 내 이름으로 제자에게 냉상으로 준 것도 보상을 잃지 않는다고 말씀하셨습니다. 예수님께서. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าเมื่อไรที่พี่น้องคริสเตียนตอนที่อยู่บนโลกนี้ แค่น้ำเปล่าแก้วหนึ่งให้กับคนยากจนนั้นพระองค์ก็เขียนเรื่องนี้ไว้ในหนังสือฉบับนี้ 그러면 우리는 이제 어떻게 살아야 되겠습니까? งั้นพี่น้องคริสเตียนควรจะใช้ชีวิตอย่างไร 예, 그런 우리 인생을 한번 흘러가면 바다에 가면은 아무 일도 할 수 없고 바다가 우리가 천국이라고 친다면 도대체 한번 흘러가는 인생을 무엇을 하며 살아야 되겠습니까? ถ้าเปรียบเทียบว่าทะเลน้ำทะเลนะครับเป็นแผ่นดินสวรรค์นะครับงั้นชีวิตมนุษย์นะครับเริ่มต้นจากแม่น้ำที่อยู่เบื้องบน และค่อยๆไหลลงมาถึงออกไปที่น้ำทะเล 우린 แล้วเราควรจะทำยังไงเล่าชีวิตที่กำลังไหลลงอยู่ 우린 그리스도의 교리에 대해서 배웠습니다. เรานะครับเรียนหลักข้อเชื่อของคริสเตียนที่เป็นเบื้องต้น 우린 그 6가지 기초를 튼튼하게 쌓았습니다. 6 ข้อที่เราสอนมานะครับ เราควรจะให้มั่นคงในชีวิต 우리 인생을 ชีวิตเรา 우리 내게 주신 시간과 생명과 재능과 기회를 เรามีเวลามีโอกาสและมีทรัพย์สิน 재물과 모든 물려받은 것을 เราทุกอย่างที่เรากำลังมีอยู่ในวันนี้ 바로 가장 중요하고 가장 아름다운 일에 사용해야 되겠습니다. ควรจะใช้ที่มีคุณค่ามากที่สุด 우리 인생이라는 흘러가는 강물을 낭비하지 말고 ชีวิตเรานะครับไม่ควรจะเอาปล่อยไว้
다른 데 흘러가지 않게 양쪽 둑을 튼튼하게 막았듯이 อย่างที่เราใช้พลังงานของแม่น้ำนะครับเราก็สร้างเขื่อนใช่ไหมครับเราควรจะควบคุมชีวิตของตัวเองให้คุ้มค่ามากที่สุด 우리는 그리스도 안에 있는 영원한 가장 중요한 일을 해야 되겠습니다. เราควรจะใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตในสิ่งที่สำคัญที่สุด 여러분도 시간도 지나가는 것입니다. เวลาก็ล่วงไป 옷도 입고 버리는 것입니다. เสื้อผ้าก็ล่วงไป 우리가 가지고 있는 모든 좋은 것들도 우리는 잠깐 쓰고 다 버리고 떠나가는 것입니다. สิ่งที่ทุกอย่างที่เรากำลังยึดไว้อยู่นะครับแป๊บเดียวก็ล่วงไปอยู่แล้ว 재물도 지나가는 것이고 재물도 지나가는 것이고 เงินทองก็เหมือนกันแป๊บเดียวก็ล่วงไปแล้วใช้ไม่ได้ 가족들도 결혼하고 헤어지고 먼저 하늘나라로 가는 것입니다. ลูกก็เหมือนกันลูกก็โตขึ้นแล้วสร้างครอบครัวใหม่ แล้วก็เรานะครับไปแผ่นดินสวรรค์ก่อน 우리에게 주어진 이 한 번 흘러가는 인생 무엇을 하며 살아야 되겠습니까? ชีวิตเดียวที่ไหลลงมาอยู่นะครับเราควรจะทำยังไงเล่า 다 중요한 것이고 우리가 즐길만 하는 것입니다. ทุกอย่างมีสิ่งดีทุกอย่างนะครับเราควรใช้ด้วย 우리가 살아가는데 필요한 것입니다. เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน 그러나 그걸 가지고 뭘 해야 되겠어요? แต่ว่าเราเอาเรื่องนี้มาควรจะทำอะไรเล่า 하나님을 사랑하고 가족을 사랑하고 이웃을 사랑하는 것입니다. เราเอาเรื่องนี้มารักพระเจ้ารักครอบครัวรักเพื่อนบ้านครับ 요한복음 14장 34절 35절에 이렇게 말했습니다. โยมบทที่4ข้อที่34ถึง35เขียนว่า 예, 새 계명을 너에게 주노니 너희가 서로 사랑하라. ให้ธรรมบัญญัติใหม่กับทุกท่านอย่างทุกท่านคืออย่างที่พระองค์รักคุณคุณก็รักเพื่อนบ้าน 너희가 서로 사랑하면 사람들이 너희가 내 제자인 줄 알게 될 것이라. ถ้าคุณรักเพื่อนบ้านคนที่อยู่รอบข้างรู้ว่าคุณเป็นสาวกของพระเจ้า 야, 우리가 이 짧은 시간에 해야 될 가장 중요한 것은 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하는 것입니다. ชีวิตเดียวที่เรามีอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับคือรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านครับ 예수님은 어떻게 사셨습니까? พระเยซูใช้ชีวิตยังไงมา 예수님은 30년 동안 자기 가족들을 사랑하셨습니다. ทั้ง30 ปีนะครับพระองค์รักครอบครัวของตน 성경에 동생이 5명, 이거 내 형제가 나오고 우리 자매들도 있다고 했지 않습니까? ก็ในครอบครัวของพระเจ้านะครับมีพี่น้องอย่างน้อยก็5 คนขึ้นไป 예수님은 동생이 최소한도 6명 이상 있었습니다. สำหรับน้องชายและน้องสาวของพระเยซู 예, 6 คนขึ้นไป 아버지 요셉은 일찍 돌아가시고 예수님이 그 소년 가장처럼 가족들을 돌보고 사랑하셨습니다. หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตนะครับพระเยซูคริสต์นะครับทำงานเองเลี้ยงน้องมาเองจนถึงพวกเขาโต 그리고 마지막 3년 반 동안 제자들을 사랑하셨고 แล้วก็เหลือ3 ปีครึ่งชีวิตของพระเยซูนะครับรักสาวก 예수님을 찾아오는 사람 만나는 사람 모든 사람을 사랑하셔서 병을 고쳐주고 밥을 먹여주고 그들을 가르쳤습니다. และมีใครที่มาหาพระองค์พระองค์รักษาโรคให้เขาให้พวกเขากินข้าวมีใครที่มาหาพระองค์พระองค์รักพวกเขาเต็มที่ 하나님은 우리를 어떻게 사랑하셨습니까? พระเจ้าทรงรักเรามากยังไงกันมาครับ 요한복음 3장 16절 다 같이 외워볼까요? 네. 요한복음 3장 16절 다 같이 외워볼까요? เราจะท่องจำโยนบทที่3ข้อที่16ได้ไหมครับ 시작. พระเจ้าทรงรักโลก เอเมน 고린도후서 5장 21절만 외우고 요한복음 3장 21절 16절 못 외우면 안 됩니다. ก็ทุกคนก็จำได้แต่แค่เรื่องคนที่ถูกซักใหม่2 โครินธ์บทที่5ข้อที่17ใช่ไหมครับแต่ว่าโยมบทที่3ข้อที่16ก็สำคัญมากเลยนะครับ 하나님이 우리를 사랑한 걸 어떻게 알아요? เรารู้ได้ยังไงว่าพระเจ้าทรงรักเรา 자기 아들을 우리를 위해 주셨다는 거예요. ก็เรารู้ได้ เพราะว่าพระเจ้าประทานพระบุตรองค์เดียวพระบิดาให้เรา 저 이번에 누가 이거 선물하셨어요. พอมีพี่น้องคนหนึ่งนะครับ เอาเสื้อผ้าให้ผมนะครับเป็นของขวัญนะครับ 저와 제 아내를 사랑한다고 커플 티를 선물하셨어요. เขารักครอบครัวเราจึงเขาซื้อเสื้อผ้าให้ผมใส่นะครับ 근데 하나님은 우리를 사랑하셔서 자기 하나밖에 없는 아들을 주셨어요. แต่พระเจ้านะครับรักเรามากจนประทานพระบุตรองค์เดียวให้เรา 입고 버리는 옷이 아니라 하나밖에 없는 아들의 목숨을 우리의 죄를 위한 대속물로 주신 것입니다. ไม่ใช่เสื้อผ้าที่เดียวเน่าเปื่อยนะครับพระองค์นะครับประทานบุตรเดียวของตัวเองให้เรา 마지막 피한갈까지 다 흘려서 우리를 위해 주셨어요.
พระองค์นะครับเห็นแก่เราและให้ทุกอย่างเพื่อเราโดยเฉพาะ 우리가 어떻게 주님을 사랑하고 이웃을 사랑할 수 있겠습니까? งั้นเรานะครับรักพระเจ้ายังไงรักเพื่อนบ้านยังไง 여러분 부모님이 여러분을 어떻게 사랑하셨습니까? พระเจ้านะครับรักเรายังไงมาก่อน 네, 자기 있는 것을 다 내어 주셨잖아요. มีอะไรที่พระองค์มีอยู่ให้ทุกอย่างเลย 우리도 흘러가는 물과 같은 이 강물과 같은 우리 인생을 ชีวิตเราก็เหมือนกันก็มาจากจุดเริ่มต้นถึงกำลังไปถึงสิ้นสุดทางอยู่ 하나님을 사랑하고 나를 사랑하고 내 가족을 사랑하고 เราก็ควรจะใช้เพื่อรักพระเจ้ารักครอบครัว 직장에서 만나는 사람을 사랑하고 และรักเพื่อนบ้านรักเพื่อนร่วมงาน 우리 믿는 성도들을 사랑하고 และรักพี่น้อง 그리고 하나님이 사랑하는 이 세상의 수많은 불신자들을 우리가 사랑하고 섬겨야 됩니다. และควรจะปฏิบัติคนที่ยังไม่รู้จักความรักของพระเจ้า 우리도 ด้วย 이 사랑을 몰랐습니다. 네. 우리는 이 사랑을 몰랐습니다. เราไม่รู้จักความรักนี้มาก่อน 그런데 누군가 이 예수 그리스도의 사랑의 복음을 우리에게 전해줌으로 우리는 하나님이 우리를 그렇게 사랑했다는 것을 알게 되었습니다. แต่มีคนหนึ่งนะครับแนะนำความรักของพระเจ้าให้เราก่อน จึงเราก็รู้ว่าพระเจ้ารักเรา 하나님이 그들을 얼마나 사랑하는지 그들은 모르고 있을 뿐입니다. พวกเขานะครับแค่ไม่รู้ว่าพระเจ้ารักพวกเขามากแค่ไหน 그래서 우리가 서로 사랑하면 사람들이 너희가 내 제자인 줄 알리라라고 말씀하신 เพราะฉะ 것처럼 นั้นเมื่อเรารักซึ่งกันและกันในความรักนะครับนั้นคนที่อยู่รอบข้างรู้ว่าเราเป็นสาวกของพ 우리 ระเยซู 이웃을 사랑하기 전에 먼저 우리끼리 서로 사랑해야 합니다. เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรักซึ่งกันและกัน 여러분 지금 각 교회에서 우리 가정마다 여러분 동네마다 이 작은 교회로 서로 사랑하며 섬겼지 않습니까? ตอนนี้พี่น้องแต่ละคนที่อยู่ที่นี่เขาก็นมัสการตามบ้านเหลือนอยู่ แต่เราก็รักซึ่งกันและกันที่นั่นอยู่ใช่ไหมครับ 또 1년에 한 번씩 이렇게 우리가 같이 모여서 서로 하나님이 우리를 어떻게 사랑했고 우리는 이 사랑을 어떻게 실천하였는지 간증하고 나누지 않습니까? แล้วก็ปีละ1 ครั้งนะครับ เราก็เข้าค่ายกันแล้วทำอะไรครับ รักซึ่งกันและกันและเล่าให้ฟังว่าเรารักซึ่งกันและกันยังไงมาใช่ไหมครับ 그리고 우리 성도의 교회 청년들이 와서 우리 여러분의 자녀들 어린이들을 지금 섬겼습니다. ตอนนี้นะครับคริสตจักรวิสุทธิชนมาเยี่ยมที่นี่เพื่อจะปฏิบัติลูกๆของพี่น้องที่อยู่ที่นี่ 제가 태어난 시골에는 교회가 없었습니다. ชนบทที่ผมเกิดมานะครับไม่มีคริสตจักรเลย 제 밑에는 나보다 6살 적은 제 남자 동생이 있습니다. ผมนะครับมีน้องชายคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าผม6 ปี 그 내 동생이 초등학교 4학년 때 3학년 때 ประมาณน้องชายบ.4 มั้งนะครับ 서울에서 청년들이 와서 그 2, 3일 동안 여름 성경학교 성경 공부를 하면서 놀아줬어요. หนุ่มๆสาวๆที่มาจากกรุงโซลนะครับเขาก็มาเยี่ยมหมู่บ้านเราและช่วยเล่นกับน้องๆที่อยู่ในหมู่บ้านของผม 그때 그 서울에서 온 그 형과 누나들이 너무 멋있어서 그 어린 마음에 정말 예수 믿는 그리스도인들이 와서 자기들에게 해준 것이 얘들이 복음을 잘 몰랐어도 너무 그 좋은 걸 경험을 했다고 합니다. ก็สำหรับน้องชายของผมนะครับเมื่อกรุงเกาหลีกรุงโซลมาที่เข้าชนบทของหมู่บ้านเรานะครับเขาได้สัมผัสว่าพวกเขานะครับรักน้องๆที่อยู่ที่นั่น 예, 교회도 없고 그리스도도 없는 시골에서 있었던 일입니다. ไม่มีคริสตจักรชนบทที่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องราวของพระเยซูนะครับ 그리고 세월이 한 5년 흘러서 그 동네 우리 동네도 시골 작은 교회가 생겼습니다. ก็หลังจากนั้นนะครับก็ชนบทที่นั่นนะครับมีคริสตจักรแรกๆก็ขึ้นมา 거기서 내 동생은 구원받았고 และผมเองก็ได้รับความรอดจากที่นั่น 그는 내 동생은 이제 중학교 1학년이었고 초등학교 6학년 나는 고등학교 3학년이었습니다. และช่วงนั้นนะครับน้องชายของผมก็ป.6 และผมเองก็มัธยม 5 หรือ 6 ประมาณนั้นนะครับ 동생이 나를 위해서 2년 동안 눈물로 기도해서 2년 후에 그 교회가 생긴 지 2년 후에 동생의 기도로 말미암아 제가 고등학교 3학년 때 구원받고 육군사관학교를 가게 된 겁니다. และหลังจากคนกรุงโซลมาเยี่ยมแล้วน้องชายรับเชื่อก่อน และน้องชายของผมนะครับอธิษฐานเพื่อพี่ชายได้รับความรอดประมาณ2 ปีแล้วผมเองก็มีโอกาสที่ได้รับความรอด 예, 그리스도의 교리 6개 중에서 그 가운데 2개가 바로 이겁니다. หลักข้อเชื่อของคริสเตียนที่ผมสอนมา 침례와 กำลังพูดถึงเรื่อง2 ข้อที่อยู่ตรงกันนะครับ 네, 침례와 안수라고 그랬죠. เราบอกว่าบัพติศมาต่างๆสำหรับภาษาไทยใช้คำว่าลบล้างบาปต่างๆแต่มันไม่ใช่ลบล้างบาปมันเป็นบัพติศมาต่างๆและการวางมือนะครับ 네, 침례를 베풀기 위해서는 복음을 전해야 됩니다. ถ้าเราอยากจะให้คนอื่นรับบัพติศมานะครับ
งั้นเราต้องประกาศข่าวประเสริฐก่อน 복음을 전하기 위해서는 전도지를 나눠주는 것이 아니라 사랑으로 섬겨야 합니다. ถ้าเราอยากให้พวกเขารับเชื่อพระเยซูไหมครับงั้นเราไม่ใช่แจกใบปลิว คือ เรานะครับต้องสำแดงความรักให้เขา 사랑으로 섬기면서 그들의 마음을 열게 한 다음에 기회가 되면은 복음을 나눠야 됩니다. ถ้าปรนนิบัติเขารักเขางั้นพวกเขานะครับเปิดใจไว้งั้นเราก็สามารถแนะนำข่าวประเสริฐเรื่องเราวของพระเยซูให้เขาฟังได้ 이 단순하고 간단한 이 복음을 듣고 영접 기도를 하고 침례를 받도록 해야 됩니다. เฮ้ยหลังจากพวกเขาได้ยินข่าวประเสริฐแล้ว เราให้เขาชวนหลับเชื่อ เพื่อเขาหลับบัพติศมาในนามได้ 네, 뿐만 아니라 성령을 받고 방언을 말할 수 있도록 도와줘야 됩니다. 기도해줘야 됩니다. นอกจากนี้เราต้องช่วยให้พวกเขาหลับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그렇게 해서 우리는 침례라는 것이 얼마나 중요한지를 알 수 있습니다. เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าบัพติศมาในน้ำสำคัญยังไง 여러분이 복음을 전해서 한 사람 침례를 줬다는 것은 그 사람이 을 위하여 예수님이 흘리신 생명의 값이 헛되지 않았고 그 이름이 어린 양의 생명책에 기록되어 있다는 것입니다. ก็รับบัพติศมาในน้ำไม่กว่าว่าชื่อของคนนั้นนะครับอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต 이보다 복되고 귀한 일이 어디 있습니까? มีเรื่องไหนบ้างครับสำคัญกว่านี้ 여러분 친구한테 밥 한 끼 얻어 먹어도 고마운데 ถ้าเพื่อนนะครับเลี้ยงอาหารให้เราก็เราก็ยังขอบคุณ 복음을 듣고 내가 구원을 받게 되었고 그리고 그리스도인들이 많이 있어도 나한테 아무도 복음을 전하지 않았는데 나는 복음을 듣고 이 사람을 통하여 구원을 받게 돼서 내 이름이 어린 양의 생명책에 기록되어 있도록 한 그 사람 얼마나 감사합니까? แม้ว่าเราก็มันมีใครที่ให้เรามารู้จักพระเจ้านะครับแล้วก็ขอบคุณพวกเขาอย่างมาก เราไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร แต่อยู่ๆก็น้องชายหลับเชื่อก่อน และน้องชายอธิษฐานเพื่อผมแล้วสุดท้ายนี้ ผมก็มีชื่อในหนังสือแห่งชีวิตที่แผ่นดินสวรรค์ 누구도 스스로 그냥 예수님 만나서 금방 예수 믿는 사람들은 아주 드뭅니다. ก็มีคนน้อยมากที่พบกับพระเยซูคริสต์โดยตรงเอง 예수님께서 말씀하셨습니다. พระเยซูบอกว่า 너희는 온 천하에 다니며 복음을 전해라. ท่านทั้งหลายจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วแผ่นดินโล 믿고 ก 침례를 받는 사람은 구원을 얻을 것이요 และมีใครที่ได้รับบัพติศมาเขาได้รับความรอด 믿지 않는 사람은 정죄를 받으리라. และคนที่ไม่เชื่อนั้นเขาได้ผีหน้า 믿든지 안 믿든지 우리는 복음을 전해야 되는 แม้ 것입니다. ว่าพวกเขาเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม เราต้องออกไปประกาศข่าวประเสริฐ 구원받은 사람들은 우리 복음의 빚진 자입니다. มีใครที่หลับเชื่อจากพวกเรานะครับ เขาเป็นคนนี้ครับ 나도 남이 전해준 복음을 듣고 구원받았고 ผมเองก็ได้รับความรอดจากมีคนประกาศ 너도 내가 들은 복음을 다른 사람에게 전해줘야 되는 것입니다. ก็เราก็ถ้าเราได้รับหน้าที่นี้ไหมครับงั้นเราควรจะประกาศข่าวประเสริฐต่อ 그리고 사도행전 2장 42절을 보겠습니다. เราจะอ่านกิจกรรมบทที่ 그들이 사도들이 가르침을 받아 서로 교제하며 떡을 떼며 모이기를 오로지 기도에 힘쓰니라. กิจกรรมบทที่2ข้อที่46นะครับ ทีนี้ก็บอกว่าทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระนิหาร และหักขนมปังตามบ้านของพวกเขารับประทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจ 예수님이 말씀하셨습니다. พระเยซูบอกว่า 내가 가르치고 명령한 것을 다 지켜 행하게 하라. ให้สั่งสอนพวกเขาเพื่อเขาปฏิบัติตามสิ่งที่ผมสอนมา 우리 신약 성경에 쓰여 있는 예수님의 가르침과 제자 사도들의 가르침을 다 공부해야 됩니다. คำสอนของพระเยซูและคำสอนอัครทูตที่อยู่ในหนังสือธรรมบัญญัติใหม่นะครับแล้วควรจะสอนและเรียน 그래서 이 집을 지을 때는 기초를 든든히 놔야 되듯이 อย่างที่เพื่อสร้างบ้านที่มั่นคงนะครับแล้วก็ต้องปูพื้นฐานให้ดีก่อนใช่ไหมครับ 제가 이 기초 고리를 여기 튼튼하게 오늘 이렇게 여러분에게 다시 놔준 것입니다. หลักข้อเชื่อที่ผมให้ดูรูปนะครับเราควรจะสร้างให้มั่นคงตามมาตรฐานนั้น 이 기초를 튼튼하지 않으면은 여러분이 성경 읽어도 소용이 없습니다. ถ้าพื้นฐานไม่มั่นคงนะครับคุณอ่านพระคัมภีร์มากแค่ไหนก็ตามจะมันไม่มั่นคงอยู่ดี 성경 창세기부터 요한계시록까지 모든 예언서를 다 푼다고 하더라도 여러분 삶에 무슨 유익이 있겠습니까? แม้ว่าคุณอ่านตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์หลายรอบมาก แต่ไม่มีพื้นฐานนะครับคุณจะสร้างชีวิตของตัวเองให้มั่นคงยังไง 기초를 놓은 후에야 벽돌도 필요한 것입니다. หลังจากพื้นฐานให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราสามารถสร้างเสาสร้างอะไรได้ 철근도 필요한 것입니다. เราก็ต้องการเสาด้วย 문을 만들 나무도 필요한 เรา 것입니다. ต้องการต้นไม้ที่สร้างประตูด้วย 창문을 만들 유리도 필요한 것이고 เราก็ต้องการหน้าต่างด้วย 이
이 기초를 튼튼하게 놓으면 우리 인생에 하나님이 주시는 걸 가지고 전부 다 하나님의 집을 짓는 데 사용할 수 있습니다. มันอุปกรณ์ที่พระองค์ให้เรานะครับเราก็สามารถสร้างพระวิหารที่พระองค์ใช้ได้ 여러분에게 주어진 모든 것을 하나님의 집을 짓는 데 사용할 수 있습니다. สิ่งที่พระเจ้าให้เรามานะครับเราก็เอามาสามารถสร้างพระวิหารของพระเจ้าในชีวิตได้ 하나님의 집은 유럽이나 아니면은 뭐 여기 뭡니까 이 캄보디아나 태국에 있는 무슨 그 절 같은 거 그런 건물이 아닙니다. สำหรับเรียกว่าพระวิหารนะครับไม่ใช่วัดไม่ใช่โบสถ์ 그 이탈리아 뭐 유럽에 있는 그 아름다운 성당들 그게 하나님의 집이 아닙니다. ที่ทั่วยุโรปนะครับมีคริสตจักรแบบศาสนาคาทอลิกเยอะที่มันสวยหรูๆนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นพระวิหาร 살아계신 하나님의 집은 바로 성도들이 모이는 교회를 말하는 พ 것입니다. ระวิหารที่พระองค์ทรงประชนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับคือชีวิตพี่น้องที่อุทิศตัวร่วมตัวกัน2-3 คนขึ้นไปในตามบ้านเรือน 예, 성도란 말은 우리 성도들이 모이는 교회는 바로 에클레시아라고 그래서 세상에서 불러내어서 모은 성도들의 모임을 가리켜 하나님의 교회라고 말하고 하나님의 집이라고 말하는 것입니다. ภาษากรีกใช้คำว่าคริสตจักรนะครับใช้คำว่าเอคเลเซียนะครับไม่กว่ามา2-3 คนผู้เชื่อเข้ามาในวิสัยทัศน์เดียวกันในบ้านเรือนนะครับอันนี้เรียกว่าเอคเลเซีย 하나님이 건물로 된 예배당에 계시는 것이 아니라 พระเจ้าไม่ใช่อยู่ที่โบสถ์ที่เราสร้างมา 우리 몸이 하나님이 계시는 성전이라고 그랬습니다. ร่างกายเราเองพระคัมภีร์บอกว่าพระวิหารของพระเจ้า 그래서 벽돌과 벽돌이 모여서 건물을 짓듯이 อีกตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งมาด้วยกันแล้วสุดท้ายเราสร้างอาคารหนึ่งได้ใช่ไหมครับ 여러분이 살아있는 돌인 여러분이 손과 손을 잡고 함께 모여서 기도하는 그곳이 바로 하나님의 집인 것입니다. อีกตัวหนึ่งพี่น้องแต่ละคนมาร่วมตัวกันในวิสัยทัศน์แล้วเราเรียกว่าพระวิหาร 거기서 모여서 뭐 합니까? พวกเขามาประชุมกันตามบ้านเรือนแล้วทำอะไรกัน 그날에 ครับ 오순절날 3,000명이나 침례를 받았는데 เพนเทคอสต์นะครับมี 3,000 คนรับบัพติศมาในน้ำกัน 42절 보니까 사도들의 가르침을 받았다고 돼 있어요. แต่ว่าถ้าเราอ่านข้อที่ 42 นะครับบอกว่า 그래서 เขา 우리가, ทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของอัครทูต 그래서 우리는 꾸준히 말씀을 항상 모일 때마다 말씀을 나눕니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราพบกันที่ไหนก็ตามเราก็แบ่งปันพระคำก่อน 그리고 서로 교제했다고 돼 있어요. แล้วก็พวกเขาทำอะไรต่อและร่วมสามัคคีธรรมร่วม 여러분이 캄보디아 성도들과 태국 성도들이 교제하지 않습니까? ก็ตอนนี้ก็เหมือนกันทั้งพี่น้องเขมรกับพี่น้องคนไทยก็กำลังสามัคคีธรรมในค่ายอยู่ใช่ไหม 치앙라이 성도들과 우돈타니 성도들이 교제하고 พี่น้องเชียงรายพี่น้องอุดรธานีก็สามัคคีธรรมกันอยู่ 우리 ใช่ไหมครับ 방콕에 있는 성도들과 우리 치앙라이 성도들이 서로 교제하고 และพี่น้องกรุงเทพกับพี่น้องเชียงรายก็กำลังสามัคคีธรรมอยู่ใช่ไหมครับ 우리가 함께 힘을 합하여 하나님의 나라를 확장하는데 서로 협력하는 เรา 것입니다. อุทิศตัวมาร่วมตัวกันที่นั่นเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้า 또 뭐라 그 다음에는 떡을 떼며 오로지 기도하기에 힘썼다고 되어 있습니다. ก็หลังจากร่วมสามัคคีธรรมแล้วทำอะไรต่อร่วมทางหักขนมปังด้วย 떡을 떼는 것이 무엇입니까? หักขนมปังแปลว่ายังไงครับ 우리가 주님의 만찬, 주님과 함께하는 식사라고 그러죠. หักขนมปังคือพิธีมหาสนิทนะครับ 여러분 우리 신약 성경을 읽어보면은 예수님께서 식사하시기를 제자들과 죄인들과 식사하는 걸 너무나 좋아하셨어요. พระเยซูคริสต์นะครับชอบมากที่เข้าเยี่ยมบ้านของผลบาปและกินข้าวร่วมกับผลบาปนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูชอบมากเลย 예루살렘에 가셔서 베다니에서 막달라와 마리아의 집에서 식사하는 장면 잘 아시죠? ก็พี่น้องแต่ละคนก็รู้จักหมู่บ้านเบดานีที่มีมารีมาทาอยู่ใช่ไหมครับ 이 세상에서 마지막 밤을 보내게 되는 십자가에 예수님이 잡혀가기 전날 마지막 밤도 마가의 다락방에서 보냈습니다. คืนสุดท้ายที่พระองค์ถูกตรึงที่ไม้กางเขนนะครับพระองค์ก็มากินข้าวด้วยกับสาวกในห้องหนึ่ง 거기서 우리 소크란과 같은 가장 큰 축제의 명절에 6월절 식사를 거기서 하셨습니다. ช่วงเทศกาลเรื่องเกี่ยวกับเลือดลูกแก่บริสุทธิ์นะครับพระองค์ก็กินข้าวร่วมกับพวกเขา 그 식사를 마친 다음에 그 빵을 떼어가지고서 바로 이 떡을 나눠 먹으라고 했습니다. หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับพระเยซูหักขนมปังและแบ่งให้พวกเขา 그것은 바로 이제 십자가를 집으로 우리 죄값을 내어줄 자기 몸을 나타내는 것이라고 말했습니다. และพระองค์ก็บอกต่อไปว่าขนมปังนี้เนี่ยเป็นร่างกายของพระองค์เองที่ทำให้เพื่อคุณ 식후에 그 포도주를 나눠주시면서 이 잔은 너희를 위한 나의 피라고 말씀하셨습니다. หลังจากนั้นอีกถ้วยน้ำเอาเงินและบอกว่านี่เป็นพระโลหิตของตัวเอง 이 밤이 지나고 나면 그 다음
새벽에 잡혀가셔서 그 오후에 십자가에 못 박혀 죽으실 자기 몸이 제물될 것을 미리 하루 전에 말씀하신 것입니다. วันเช้าตรู่วันนั้นแหละพระองค์ตั้งใจถูกจับจากทหารเพื่อจะสำเร็จเรื่องความบาปของมนุษย์ที่พระองค์ไถ่ให้เรานะครับ 예, 우리를 사랑하셔서 우리를 구원하시기 위하여 자기 몸과 자기 목숨, 피까지 다 우리를 위하여 주셨습니다. พระองค์นะครับให้ทุกอย่างที่อยู่ในตัวของพระเยซูคริสต์แก่พวกเรา 그리고 예수님께서 말씀하셨습니다. และพระองค์บอกต่อไปว่า 주일날 모여서 나를 예배하라고 한 게 아니라 พระองค์ไม่บอกว่าต้องมานมัสการวันอาทิตย์ 이렇게 떡을 떼며 나를 기념하라고 마셨습니다. แต่พระองค์ก็แค่ใช้คำนี้นะครับ 이 ข 떡과 นมปังเพื่อระลึกถึงเรา 떡과 잔이야말로 언제 어디서든지 우리가 예수님이 우리를 위한 사랑과 죽음과 우리의 구원을 기념할 수 있는 예수님이 말씀하신 가장 아름다운 예식입니다. พิธีมหาสนิทนะครับเป็นพิธีที่สวยที่สุดและสำคัญที่สุดในการหักขนมปังและดื่มน้ำองุ่นในคริสเตียน 자, 그리고 제가 또 하나 보겠습니다. เราจะอ่านข้อพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่ง 예, 여기 우리가 지난 첫 시간에도 잠깐 나눴던 말인데 วันแรกผมก็แบ่งปันเรื่องนี้มานะครับ 히브리서 10장 22절부터 27절인데요. ฮีบรูบทที่10นะครับ 여기 뭐라고 되어 있습니까? 22절 히브리서 10장 22절 ฮีบรูบทที่10ข้อที่22นะครับ 참마음과 온전한 믿음으로 하나님께 나아가자. ก็บอกว่าก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง 우리도 ด้วยความไว้ใจเต็มที่ 우리는 ดีใจที่ได้รับการพร้อมให้ผลจาก 우리는 มนุษย์ธรรมที่ไม่ดี 우리는 개인적으로도 하나님 말씀을 가까이 할 수 있습니다. เราสามารถใกล้ชิดกับพระวจนะของพระองค์ได้ 내가 너에게 이른 말이요 영이요 생명이라고 했으니 พระองค์ก็บอกว่าสิ่งที่พระองค์กล่าวไว้ให้ท่านคือเป็นความจริงนะครับ 예수 그리스도 요한에 기록한 우리 복음서야말로 살아계신 예수님이 어떤 분이며 어떤 성품을 가셨고 무엇을 좋아하시고 하는지 우리는 알 수 있습니다. สำหรับหนังสือพระกิตติคุณ4 เล่มนะครับทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นใครและบุคลิกยังไงรักเรามากแค่ไหน 나를 본 자는 아버지를 봤다고 했으니 우리는 예수님을 봄으로 말미암아 하나님 아버지를 더 잘 알 수 있습니다. มีใครเห็นพระองค์เขาเห็นพระเจ้า 그래서 우리는 참마음과 온전한 믿음으로 아버지를 닮은 자녀가 될 수 있습니다. เพราะฉะนั้นเราสามารถลักษณะเหมือนพระเจ้าได้มากขึ้นเมื่อให้เราเข้าไปใกล้ด้วยความใจจริงด้วยความไว้ใจเต็มที่มีใจที่ได้รับการประพรมให้ผลจากมนุษย์ธรรมที่ไม่ดีนะครับ 네, 기도하며 나의 잘못을 회개하고 하나님이 내게 하시는 말씀을 들으며 우리는 더 훌륭한 사람으로 변화될 수 있습니다. แต่ละวันเราฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วชีวิตของเรานะครับเหมือนพระเจ้าได้มากขึ้นทุกวัน 이렇게 하나님과 우리의 수직 관계만 중요한 것이 아니라 하나님과 우리 사이에 말씀과 기도를 통한 수직 관계만 중요한 것이 아니라 คือสำหรับความสัมพันธ์พระเจ้าระหว่างกับเรานะครับไม่ใช่สำคัญแต่แค่พระคำของพระเจ้าและอธิษฐาน 우리는 믿는 사람들과 가족과 이웃과 함께 수평적인 관계도 중요합니다. และสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการสามัคคีธรรมในพี่น้องด้วยเช่นกัน 그래서 23절에 이렇게 말했습니다. ก็เลยข้อที่ 23 ก็เขียนต่อไปว่า 우리가 믿는 도리의 소망을 흔들리지 말고 굳게 붙잡자. แล้วก็บอกว่าขอให้เรายังยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว 이 세상에서 돌아가는 그런 불안하고 어려운 것 때문에 거기에 신경 쓰지 말고 걱정하거나 신경 쓰지 말고 ก็บอกว่าไม่ต้องหวั่นไหวจากสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบข้าง 우리는 우리 믿음대로 하나님 말씀대로 흔들리지 말고 말씀대로 살자는 것입니다. เราควรจะยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้โดยไม่หวั่นไหวนะ 그렇게 해서는 혼자 그렇게 하는 것이 아니라 서로 격려하고 힘을 합쳐야 되는 것입니다. เราไม่ใช่ยืดความจริงของมันไว้คนเดียวพระองค์ก็บอกว่าเรานะครับยึดมั่นและเราช่วยซึ่งกันและกัน 그래서 24절 이렇게 말했습니다. แล้วข้อที่ 24 ก็เขียนต่อไปอย่างนี้ว่า 서로 돌아보아 사랑과 선행을 격려하며 และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลูกใจกันและกัน 서로 돌보는 것입니다. บอกว่าเราต้องช่วยซึ่งกันและกันแบบนี้ 사랑과 선행을 격려하는 것입니다. เรานะครับหนุนใจซึ่งกันและกันในการทำดีและรักคนอื่น 여러분 이번에 와서 집회 참석하면서 사랑과 격려에 대한 도전을 받았습니까? ก็พี่น้องแต่ละคนที่ครั้งนี้เข้าค่ายมานะครับได้รับการหนุนใจในการทำดีและการประกาศไหมครับ
다른 교회들은 어떻게 사랑하고 어떻게 섬기며 어떻게 전도하고 어떻게 섬기는지 많이 듣고 배웠습니까? แต่ละคนเรียนรู้จากคริสตจักรที่อื่นบ้างไหมครับว่าพวกเขารักเพื่อนบ้านยังไงประกาศยังไง 25절 보십시오. ข้อที่25 모이기를 피하는 어떤 사람들의 습관과 같이 하지 말고 อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย 이렇게 우리 온 교회가 다 모이기에는 이렇게 힘이 됩니다. เมื่อเราพี่น้องแต่ละคนนะครับมาร่วมตัวกันที่เดียวกันเรามีพลังมากขนาดนี้ 여러분 여기 캄보디아에서 여기까지 우돈탄에서 여기까지 오느라고 얼마나 수고했어요. เพราะแต่ละคนก็ใจราคาที่สูงมากแค่ไหน เพื่อจะมาค่ายครั้งนี้จากอุดรเขมร 예, 돈도 시간도 여러 가지로 함께 모이기 힘듭니다. เรานะครับมาอุทิศตัวมาประชุมที่เดียวกันมันยากมากทั้งเวลาทั้งเงินทอง 그래서 우리 1년에 한 번쯤 모일 수 있겠죠. เพราะฉะนั้นเราก็ปีละ1 ครั้งจะสามารถเจอกันแบบ 그러나 นี้ 여기 ได้ 보니까 그날이 가까울수록 더욱 열심히 모이라고 되어 있습니다. แล้วก็บอกว่านุนใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นเพราะพวกท่านก็รู้แล้วว่าวันนั้นจะใกล้มาแล้ว 어떻게 모였습니까? เรานะครับมาอุทิศตัวร่วมตัวกันยังไงครับ 사도행전에 보니까 그들은 집집마다 모였습니다. ถ้าเราอ่านกิจการอัครธรรมทูตนะครับพวกเขามาอุทิศตัวกันตามบ้านเรือน 떡을 떼기 위해서 모였다는 거였고 เขาประชุมกันตามบ้านเรือนเพื่อหักขนมปังกัน 서로 돌보기 위해서 모였고 เพื่อเขานุนใจซึ่งกันและกัน 기도하기 위해서 모였고 เพื่ออธิษฐานซึ่งกันและกัน 세상에서 핍박과 환란을 이기기 위해서 모였습니다. เพื่อเขาต่อสู้กับคนที่ด่าเราในการประกาศข่าวประเสริฐ 그래서 여러분 집에서 모인 건 너무 쉽습니다. 집에서 모이는 건 너무 쉽습니다. เราประชุมกันที่บ้านนะครับมันเรื่องง่าย 뭐 예배당 지으려고 돈 모을 필요도 없고 ไม่ต้องเราเก็บเงินเพื่อสร้างอาคารคริสตจักร 여러분 ใหญ่ 어디서든지 언제든지 스마트폰으로 연락만 하면 모일 수 있습니다. ๆเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ ถ้าเรามีมือถือนะครับเราก็ยังประชุมกันได้ทางออนไลน์ด้วย 심지어 요새는 모이지 않고도 그냥 여러분 그 SNS를 통해서 같은 시간에 함께 기도할 수도 있습니다. ช่วงนี้นะครับใช้ SNS แล้วเราก็สามารถอธิษฐานร่วมกันทางโทรศัพท์ได้ด้วย 여러분 라인 통해서 얼굴 보며 서로 기도할 수도 있죠. เด็ดๆแต่ทางไลน์ก็เหมือนกัน เราก็สามารถเราพบกันทางไลน์แล้วเราก็ยังสามารถคิดทำได้ด้วย 여러분 우리 한국에 있는 여러분 아들이 우리 저기 เชียงราย 치앙라이 그 산 쪽에 뭐지 산 ท่าน 커피 나는 โดยช่าง 예. 한국에 있는 그 아들이 도이창에 있는 아빠를 전화로 전도해가지고 아빠가 여기 오셨잖아요. แต่ลูกชายที่อยู่ในเกาหลีนะครับยังสามารถมาใช้เวลาด้วยกับคุณพ่อที่อยู่ดอยช้างได้ด้วย 우리 이 스마트폰 가지고 우리 한국에 있는 우리 태국 성주 형제자매들이 고향 부모들을 다 전도하고 하는 우리 기쁜 소식 많이 들었습니다. ก็เราก็ได้ยินข่าวดีมากที่มาจากคริสตจักรเกาหลีนะครับที่โอซานนะครับที่นั่นมีลูกชายหลายคนโทรหาครอบครัวและให้คุณพ่อคุณแม่หลับเชื่อที่อยู่บนดอย 아이가 태어나면 가장 살기 좋은 가장 기르기 좋은 환경이 무엇입니까? เป็นสภาพที่แล้วดีที่สุดคือเป็นยังไงครับ 아주 가장 좋은 고아원입니까? สิ่งที่ดีที่สุดคือหอพักเด็กกำพร้าไหมครับ 아니면 병원 산부인과입니까? หรือต้องการโรงพยาบาลไหมครับ 아닙니다. 엄마 아빠 할머니 할아버지는 가정입니다. ไม่ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้คือครอบครัวครับ 아이가 태어나면 온 가족이 돌보듯이 ก็อย่างที่ครอบครัวดูแลน้องๆที่อยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งกันและกัน 우리 전도한 성도들은 우리 가정교회 집에서 모이는 작은 교회를 통해서 우리 갓 태어난 어린아이처럼 잘 자랄 수 있습니다. คนที่หลับเชื่อจากพวกเราที่เป็นทารกไฟวิญญาณก็เช่นกันเราควรจะดูแลพวกเขาเหมือนครอบครัวคนหนึ่งในบ้านเรา 그렇게 해서 우리가 모이기를 피하지 말고 오직 권하여 그날이 가까울수록 더욱 열심히 모이라고 말했습니다. เพราะฉะนั้นข้อที่25ก็บอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัยนะครับ 자, 이제 제가 마지막으로 또 여러분과 함께 꼭 강조하고 싶은 말씀이 있습니다. แล้วข้อสุดท้ายนะครับผมอยากจะแบ่งปันให้พี่น้องฟัง 여러분 에베소 1장 17절 그 사도 바울의 계시기도라는 거 여러분 우리 새가족반에 다 배우셨을 거예요. เอเฟซัสบทที่1ข้อที่17นะครับมีคำอธิษฐานของเปาโลสำหรับคำอธิษฐานนี้นะครับเราสอนให้กับพี่น้องในตอนเรียนศีลาความเชื่อครับ 아마 기도 중에서 제일 유명한 기도는
예수님이 가르치신 기도, 즉 주님의 기도일 겁니다. คำอธิษฐานที่ดังที่สุดในพระคัมภีร์คือน่าจะคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ 주님의 기도는 제가 오늘은 가르칠 시간이 없고요. ก็วันนี้มามีเวลาไม่พอที่สอนเรื่องคำอธิษฐานของพระเยซู 사도 คริส 바울의 ต์ 기도가 우리 사도 바울 편지에 서너 군데 나오는데 그 세 개 가장 중요한 기도 세 개를 여러분 세가족반 교재에 실었습니다. แต่ว่าในหนังสือหลักความเชื่อนะครับ เราพูดถึงเรื่องคำอธิษฐานของเปาโลสอง 여러분 고백 기도집 สองฉบับนะครับ 예, 여러분 고백 기도집 맨 앞에 있죠. เรื่องนี้นะครับอยู่ในหนังสือคำอธิษฐานสารภาพของคนที่ถูกสร้างใหม่ด้วย 거기서 이 세 가지 기도를 얘기하고 있습니다. ที่นี่นะครับกำลังพูดถึงเรื่องสามเรื่องนี้ 에베소 1장 17절 เอเฟซัสบทที่1ข้อที่17 바로 그리스도를 예수 그리스도를 아는 일입니다. แล้วก็บอกว่าเพื่อให้ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ 지혜와 계시의 영을 주사 하나님을 알게 하시고 ขอให้ท่านทั้งหลายมีจิตวิญญาณแห่งความประจักษ์แจ้งเพื่อให้รู้ถึงพระองค์ 우리가 하나님을 어떻게 합니까? เรารู้จักพระองค์ได้ยังไงครับ 물론 구약 성경 읽어도 하나님 알 수 있어요. เราก็คงรู้จักได้บ้างตามพระคัมภีร์ 그러면 그러나 구약 성경 읽으면 우리 하나님에서 오해도 많이 합니다. แต่ว่าถ้าเราอ่านธรรมบัญญัติเดิมนะครับเราเข้าใจผิดเรื่องพระเจ้าด้วยบ้าง 막 심판하시고 뭐 멸망시키는 그 하나님의 이야기를 들으면서 다 하나님이 두려워질 수밖에 없어요. พระองค์ก็ลงโทษบ้างพิพากษาบ้าง แล้วก็หลายคนนะครับกลัวพระเจ้า 근데 예수님께서 말씀하신 것처럼 และอย่างที่พระเยซูบอกกับพวกเรานะครับ 예수님은 나를 본 자는 아버지를 본 사람이라고 말했습니다. ก็มีใครที่มองเห็นพระเยซูงั้นเขาก็มองพระเจ้าด้วยเช่นกัน 예수 그리스도의 말씀과 삶을 통해서 하나님을 정확히 알 수 있습니다. เราก็รู้จักพระเจ้าได้ผ่านทางชีวิตของพระเยซูคริสต์เอง 그래서 우리는 복음서 네 권을 꾸준히 매일 읽어야 되는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราควรจะอ่านหนังสือพระกิตติคุณทุกวัน 이런 말씀들을 읽을 때 เมื่อเราอ่านแบบนี้นะครับ 성령님의 도움을 받아 우리는 지혜와 계시를 주셔서 하나님을 더 깊이 알 수 있게 해주십니다. พระวิญญาณแห่งความประจักษ์แจ้งนะครับทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เราอ่านอยู่ 여러분 우리가 하나님의 자녀 아닙니까? 우리가 하나님의 자녀 아닙니까? เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ 우리가 하나님 아버지를 알아야 되죠. เราควรจะรู้เรื่องราวของพระบิดา 그리고 아버지를 닮아야 되는 것입니다. เราควรจะเหมือนพระบิดา 닮기 위해서는 그분이 무엇을 좋아하고 무엇을 싫어하는지 ถ้าเราอยากจะเหมือนพระบิดางั้นเราต้องรู้ว่าพระองค์ชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร 그분이 내게 무엇을 하기 원하는지 พระองค์อยากให้เราทำอะไรด้วย 내가 무엇을 어떻게 하는 아버지를 기쁘게 할 수 있는지 มีเรื่องอะไรที่พระเจ้าชอบพระทัย 이것을 우리는 성경을 통해서 기도하면서 성령의 도움으로 알 수가 있습니다. เรานะครับรู้เรื่องนี้ได้จากความช่วยเหลือของพระวิญญาณที่อยู่ในเรา 두 번째는 하나님이 이렇게 나를 사랑하시고 이 땅에 살 수 있는 기회를 주셨는데 ข้อที่สองในคำอธิษฐานนี้นะครับ 내가 어떤 인생을 살아야 될 것인가 เราควรจะใช้ชีวิตเพื่ออะไรด้วย 이것을 바울은 이렇게 말했습니다. เปาโลก็บอกว่า 너희 마음 눈을 밝히사 그의 부르심의 소망이 무엇이며 ขอเปิดตาใจให้สว่างขึ้น เพื่อรู้ว่าการทรงเรียกในความหวังคืออะไรบ้าง 에베소 1장 18절입니다. เอเฟซัสบทที่1ข้อที่18นะครับ 여기 보니까 마음 눈이 밝아져야지 부르심의 소망을 안다고 돼 있어요. เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะรู้จักเป้าหมายของพระเจ้านะครับ 그러면 นั่นต้องการเปิด 마음 눈이 ตาพวกท่านสว่างขึ้นครับ 그러면 마음의 눈은 왜 어두워집니까? ตาในใจทำไมดับลง 보이지 않는 하나님의 나라와 성경과 성령의 역사를 떠나서 แผ่นดินของพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นอยู่นั้น 눈에 보이는 것 แล้วเราก็กำลังมีโลกที่มองเห็นอยู่ด้วย 여러분 육신이 원하는 것 ร่างกายของเราต้องการอะไร 육신의 정욕과 ตามหาเนื้อหนัง 그러면 눈의 욕심 보고 갖고 싶고 원하는 것 ตัณหาสายตา 그다음에 이 세상에 대한 모든 좋은 것들 และสิ่งดีที่อยู่บนโลกนี้ 이런 것이 좋다고 하는 거예요. ก็บอกว่าจะเราก็ชอบสิ่งเหล่า 그러니까 นี้อยู่จน 더 좋은 차를 사고 더 좋은 차를 구하고 เช่น เราอยากจะได้รถคันที่ดีกว่านี้ 더 큰 집에 살고 싶고 อยากจะใช้ชีวิตที่บ้านที่ใหญ่กว่านี้ 명품 가방을 들고 싶고 เราอยากจะได้กระเป๋าที่ 뭐 이것저것 인간의 욕망은 끝이 없어요. ก็ความตัณหาของมนุษย์นะครับ ไม่มีวันสิ้นสุด 저도 욕심이 많습니다. ก็ผมเองก็มีความตัณหา 저는 책 욕심이 많아요. ก็ 책 욕심, 책. ผมมีตัณหาเรื่องเกี่ยวกับหนังสือ ผมอยากจะอ่านหนังสือมาก 뭐 좋은 책도 많이 읽었지만 ก็ผมก็อ่านหนังสือหลายชนิดมากก็ตาม
또 읽고 싶은 책도 또 사놓기도 하고요. ยังมีหนังสือที่อยากอ่านก็มากมายนะครับ 그래서 지금 책이 너무 많아서 저거 다 읽지도 못한다는 거 제가 잘 압니다. ที่บ้านนะครับมีหนังสือเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะอ่านจบได้หรือเปล่าก่อนไปแผ่นดินสวรรค์ 어떤 책들은 제가 줄도 그려놓고 스티커도 붙여놓고 내가 또 읽으려고 하는 거 있어요. ก็บางครั้งนะครับอยากจะอ่านหนังสือเล่มนั้น3ก็เลยมาคิดบ้างเขียนบ้าง 근데 읽었던 좋은 책을 또 읽기 전에 또 좋은 책이 자꾸 나오니까 ก็ก่อนที่ผมอยากจะอ่านอีก1 รอบ แต่ว่าหนังสือเล่มใหม่ก็เข้ามาด้วยต่างหาก 요새는 우리 젊은 친구들 만나면은 내가 제 방에 책꽂이에 가서 아무거나 가져가라고 합니다. 아무거나. ถ้าช่วงนี้นะครับผมก็รู้ว่าผมอ่านไม่หมดแน่จึงมีใครที่อยากจะแนะนำหนังสือนะครับเข้ามาในห้องสมุดของผมและให้เขาเอาไปที่เขาชอบ 네, 저한테 필요한 것보다 우리 젊은 청년들한테 더 필요한 책들이에요. เพราะว่าหนุ่มๆสาวๆนะครับคงต้องการปัญญาที่อยู่ในหนังสือมากกว่าผม 물론 대부분 좋은 책들입니다. ก็ส่วนใหญ่หนังสือที่ดี 그러나 우리에게 가장 좋은 책은 성경책입니다. แต่ว่าหนังสือที่ดีที่สุดเราคือพระคัมภีร์ 그리고 우리는 이 성경책을 통해서 마음 눈이 밝아집니다. ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วตาใจของเราสว่าง 네, ขึ้น 마음 눈이 밝아질 때 우리는 그의 부르심의 소망을 알 수 있습니다. ถ้าตาใจของเราสว่างขึ้น เรารู้จากการทรงเรียกของเรา 나는 어디서 와서 무엇 때문에 살며 어디로 가고 있는가? เรามาจากไหนและเราจะกำลังไปไหนและควรจะทำยังไงในวันนี้ 보통 때는 그거 생각하지만은 그만 세상에 나가 살다 보면 그거 다 잊어버린단 말이지. 보통 때는 이 말씀을 읽을 때는 알지만은 세상에 나가서 살다 보면 이걸 다 잃어버린단 말이에요. ตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์นะครับเราก็รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไง แต่ว่าตั้งแต่เราออกไปทำงานข้างนอกเราก็ลืมบ้าง 예, 마음 눈이 어두워지면 아무것도 안 보이는 것입니다. ถ้าตาใจไม่สว่างขึ้นนะครับ เราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีว่า 그러나 우리 하나님을 ใช้ชีวิต 알고 เพื่ออะไร 하나님을 알고 예수님을 알고 주님을 사랑할수록 เราโดยการรู้จักพระเจ้าและโดยการรักพระเจ้านะครับ 성경 말씀을 믿고 기도할수록 อ่านพระคำของพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน 우리 마음 눈은 밝아져서 무엇이 중요하고 무엇이 우선인지 알 수 있게 และ 됩니다. ตาใจของเราก็สว่างขึ้น จึงรู้แล้วว่าอันไหนสำคัญกว่ากันในชีวิตในวันนี้ 우리는 쓸데없는 것들을 버리고 점점 예수님을 닮아가는 삶을 살 수 있습니다. แล้วก็ควรจะทิ้งสิ่งที่มีคุณค่าน้อยกว่า และใช้ชีวิตตามพระเยซูคริสต์เจ้า 삶의 우선순위를 바로 정할 수 있습니다. ถ้าทำอย่างนั้นนะครับ เราตั้งได้ว่าอันไหนสำคัญกว่า อันไหนสำคัญน้อยกว่าได้ 무엇을 먹을까, 무엇을 입을까, 어떻게 살까 이것도 물론 필요한 것입니다. ควรจะกินอะไรดี ควรจะห่มผ้าอะไรดี มันก็สิ่งที่ต้องการจำเป็น 그러나 그것이 가장 중요한 건 아닙니다. แต่ว่ามันนะครับมันแค่อุปกรณ์เฉย 직장에서 돈 벌고 직장에서 뭐 출세도 하고 하지만 ๆที่ทำงานแล้วก็หาเงินด้วย 직장은 필요한 것입니다. ก็ที่ทำงานเป็นสิ่งที่จำเป็น 여러분 안에는 능력도 개발하고 เราควรจะให้พัฒนาตัวเองขึ้น 다른 사람이 필요한 상품과 서비스를 제공하는 곳입니다. ที่ทำงานไม่ความว่าสิ่งที่สังคมต้องการนะครับเราผลิตแล้วให้เขา 그러나 여러분이 거기서 돈 받고 뭐 하고 하는 거는 그건 다 지나가는 것이에요. แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตามนั้นนะครับยังไงก็ล่วงไปอยู่แล้วนะครับ 그러나 직장과 사업을 통해서 여러분은 많은 사람들을 자꾸 만날 수 있습니다. แต่ว่าที่ทำงานนั้นนะครับเราสามารถพบกับคนใหม่ได้เรื่อย 여러분 실력을 가지고 그들을 도와줄 수 있습니다. ๆเรานะครับถ้าพัฒนาขึ้นได้นะครับแล้วเราช่วยคนอื่นได้มากขึ้นกว่าเดิม 이렇게 관계가 잘 형성되면 같이 식사도 할 수 있고 ก็ถ้าเรามีเงินนะครับเราก็สามารถกินข้าวร่วมกับเพื่อนได้ด้วย 기도하면서 마침내 복음을 전할 수 있는 기회가 생기는 것입니다. แล้วก็เราก็มีโอกาสที่ประกาศข่าวประเสริฐกับเพื่อนฟังได้ด้วย 예수 믿는다고 믿는 사람들만 우리끼리 모여가지고 맨날 있으면 전도할 수 있겠습니까? ไม่ใช่ผู้เชื่อเท่านั้นมาร่วมตัวกันอธิษฐานและนมัสการอย่างเดียวที่โบสถ์ 예, 바울은 천막 만드는 로 직장에 취직했다가 브리스길라 아굴라를 만났습니다. เปาโลก็เหมือนกันเปาโลก็ตอนที่ทำงานเป็นเย็บเต็นท์นะครับเขาก็เจอพริสคิลลากับอาคิลา 네, 브리스길라 아굴라는 벌써 이미 예수를 믿고 있었고 훌륭한 제자였습니다. สำหรับพวกเขานะครับจะรู้จักพระเยซูคริสต์มาก่อนอยู่แล้ว 그래서 바울은 그 사람들을 평생의 동역자로 삼았습니다. แต่สุดท้ายเขาได้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า 바울이 고린도에 가서 그 천막 만드는데 취직하려고 하지 않았더라면 그런 제자를 어떻게 만났겠습니까? ถ้าเปาโลนะครับไม่ไปเมืองโกรินแล้วไม่ทำงานเย็บเต็นท์นะครับงั้นเขาพบกับพริสคิลลากับอาคิลาที่เป็นสาวกอันดับแรกเขาได้ยังไง 그래서 지혜와 계시를 통해서 하나님을 알면 알수록
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความประจักษ์แจ้งเพื่อให้รู้ถึงพระองค์ 내가 하나님 나라와 복음을 위해서 무엇을 해야 될 것인가 우선순위가 분명해지는 것입니다. และถ้าเราเปิดตาใจสว่างขึ้นแล้วรู้ว่าอันไหนสำคัญที่สุดคือเราใช้ชีวิตให้นำวิญญาณถึงความรอด 그래서 예수님은 뭐라고 จึง 말씀하셨습니까? พระเยซูบอกว่ายังไงครับ 너희는 먼저 하나님의 나라와 그분의 의를 구하라. จึงทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและ 그리하면 ความ 이 ชอบธรรมของพระอง 그리하면 ค์ก่ 이 อน 모든 것을 너에게 더해줄 것이다. งั้นพระองค์จะเพิ่มเติมให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็น 이 모든 것을 무엇을 먹을까 무엇을 입을까 이런 것이에요. ทุกสิ่งคือไม่ความว่ามีอะไรห่มผ้ามีอะไรกิน 하나님 그게 필요 없다는 게 아닙니다. ก็ไม่ใช่บอกว่าเราไม่ต้องการอาหาร 그러나 먹고 마시고 뭐 좋은 집에 살고 뭐 여기다가 모든 걸 다 바치지 말란 말이에요. แต่แค่พระองค์ก็บอกว่าเรารู้ว่าจะต้องการสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าไม่ต้องถวายชีวิตของตัวเองกับสิ่งเหล่านั้น 하나님 나라와 하나님이 기뻐하는 이 우리에게 맡긴 이 사명을 우선적으로 할 때 이런 것들이 필요하다는 걸 주님이 알고 다 공급해 주신다고 말했습니다. แต่พระองค์ก็รู้ว่าเพื่อเราสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตพี่น้องนะครับพระองค์รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรบ้าง 저는 고기를 많이 안 먹고 뭐 먹긴 먹지만은 이 채식을 위주로 하기 때문에 ส่วนใหญ่ผมกินผักไม่กินเนื้อ 여기 와서 아침을 그냥 2접시씩 먹었습니다. 네. 아침 식사를 2접시씩 먹었어요. ก็เช้านี้นะครับผมกิน2 ถ้วย 뭐 과일도 좋고 야채도 좋고 기가 막힙니다. เพราะว่าทั้งผักและผลไม้ไทยนะครับอร่อยมากครับ 저는 이보다 더 좋은 식사가 없어요. ก็ไม่มีอาหารใดที่ดีกว่าสิ่งเหล่านี้ 비싼 호텔에 가지고서 조식 뷔페 30가지가 있다 해도 แม้ว่าเราไปโรงแรมที่แพงมากและกินอาหารเช้าที่หรูหรามากก็ตาม 저는 오늘 아침 먹은 거 그 정도면 족합니다. เราแค่กินข้าวและอิ่มก็เพียงพอ 우리가 먹고 마시고 입고 하는 게 별로 많이 필요한 게 아니에요. เรานะครับไม่ต้องการกินเยอะมาก 예, 적당히 필요한 것입니다. แค่เรามีสิ่งที่จำเป็น 뷔페 가도 아무리 음식이 많아도 แม้ว่าในบุฟเฟ่ต์นะครับมีอาหารหลากหลายก็ตาม 우리는 3접시 이상 먹을 수가 없어요. เรานะครับไม่สามารถกินมากกว่า3 จาน 하나님께서 먹고 입는 거 다 공급해 주신다 그랬어요. พระองค์ก็บอกว่าพระองค์จะเติมเต็มให้ทุกอย่างที่เราจำเป็น 뭐 새끼 스테이크를 먹거나 아니면 새끼 뭐 쌀밥을 먹거나 กินสเต็กหรือกินข้าวก็ตาม 우리가 건강하게 살아가는 데는 큰 차이가 없어요. เพื่อเรามีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่สำคัญเท่าไหร่ 그러면 무엇을 먹고 입고 살 것이 아니라 กินอะไร 무엇을 먹고 입고 그다음에 무엇을 위하여 살아갈 ใส่ 것인가. อะไรดีมันไม่สำคัญ 하나님 나라와 ใช้ชีวิตเพื่ออะไรสำคัญกว่า 하나님 나라와 그 이분의 의 복음을 위해서 살아가는 거예요. เราควรจะใช้ชีวิตเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน 예, 마지막 19절에 이렇게 말했습니다. ข้อสุดท้ายนะครับบอกว่า 예, 성도 안에서 그 기업의 영광이 무엇이며라고 그랬어요. ข้อที่18ก็บอกว่าให้เรารู้ว่ามรดกที่พระองค์ให้ในวิสุทธิชนคืออะไร 그 힘의 위력으로 역사하시는 을 따라 믿는 우리에게 베푸신 능력이 얼마나 큰지를 알기를 แล้ 원하노라. วก็ข้อที่19ก็บอกต่อไปว่า และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้น 예, 성도 안에서 기업의 영광이라고 말했습니다. ใช้คำว่ามรดกของวิสุทธิช 이제 น 혼자 유산 받는 거 얘기하는 게 아니에요. ไม่ใช่มรดกที่แค่คนหนึ่งคนใดได้รับนะครับ 예, 성도들과 함께 누리는 기업입니다. นี่เป็นมรดกวิสุทธิชนคือมรดกของผู้เชื่อ 여러분이 가정 교회에서 ก็เป็นคริสตจักรตามบ้านเรือนของคุณ 예, 여러분이 이렇게 우리 캄보디아 교회, 우리 태국 교회에서 ทั้งคริสตจักรเขมรและคริสตจักรไทย 우리가 성도들이 힘을 합치면 더 큰일 할 수 있는 พี่ 것입니다. น้องคริสเตียนมาร่วมตัวกันอุทิศตัวกันแล้วนะครับเราทำพันธกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ 우리 여기 캄보디아 성도들이 여기까지 오는데 경비도 많이 들기 때문에 캄보디아 성도들이 여기까지 오는데 경비도 많이 들기 때문에 ถ้าพวกคนเขมรนะครับมาที่นี่นะครับก็เราก็ต้องใช้เงินเยอะเยอะใช่ 우리 ไหมครับ 태국교회에서도 헌금하고 ก็ทั้งคริสตจักรเกาหลีก็ถวายทรัพย์ 또 서울교회에서도 헌금하고 แล้วก็คริสตจักรกรุงโซลก็ถวายทรัพย์ 그리고 우리 NCM에서도 하고 이렇게 헌금을 좀 했다고 합니다. แล้วก็พันธกิจ NCM ก็ถวายทรัพย์ 그냥 우리가 힘을 합쳐서 캄보디아에 지금 복음이 전파되는데 초창기니까 우리가 많이 도와줄 수 있지 않겠어요? ก็สำหรับที่ประเทศเขมรนะครับเป็นช่วงเริ่มต้นที่เราปล่อยแพร่เรื่องคนที่ถูกสร้างใหม่ก็เลยเราช่วยมากกว่าที่อื่น 성도들과 교회가 힘을 합치면은 그 더 큰 능력과 역사로 큰 일을 할 수가 있습니다. แต่รู้ไหมครับคริสตจักรแต่ละที่พี่น้องแต่ละคนร่วมตัวกันแล้ว เราก็ทำพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างที่เราช่วยเขมรมา 저는 마지막으로 제가 이제 여러분이 그 여러분 교회에 대한 간증과 여러분들을 이렇게 볼 때마다 제가 느끼는 것을 여러분과 함께 꼭 나누고 싶습니다. ทุกครั้งที่เมื่อผมได้ยินคำพยานชีวิตพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับผมก็อยากจะเป็นพยานเรื่องนี้ด้วย
우리는 여러분 교회를 갖다가 뭐 가정교회, 뭐 오가닉 처치, 뭐 여러 가지 세상에 말이 많습니다만은 สำหรับโลกนี้นะครับมีคริสตจักรพันธสัญญาใหม่บางครั้งใช้คำว่าคริสตจักรตามบ้านเรือนหรือบางครั้งใช้ภาษาอังกฤษว่า organic church บ้าง 그럼 우리는 신약 성경에 나와 있는 교회라고 해서 신약 교회라고 우리는 불렀습니다. แต่ว่าผมตั้งชื่อว่าคริสตจักรพันธสัญญาใหม่เพราะว่านี่เป็นรูปแบบในกิจการอัครธรรมทูต 저는 한국에도 이 신약 교회를 저 하고 싶었지만 잘 안 됩니다. 한국은. ผมก็อยากจะให้ที่ประเทศเกาหลีนะครับทำเป็นคริสตจักรตามบ้านเรือนคริสตจักรพันธสัญญาใหม่แต่ว่าจะไม่ง่ายเท่าไหร่ 한국 사람들은 자기들끼리 아파트에 살면서 เพราะว่าส่วนใหญ่คนเกาหลีนะครับใช้ชีวิตในคอนโดมิเนียม 카페도 있고 좋은 건물도 있고 뭐 이것저것 있는 그런 예배당이 있는 그 교회를 좋아합니다. แต่พวกเขานะครับจะชอบแบบอาคารที่สวยหรู 그들은 그런 본 게 그거밖에 없어요. ๆพวกเขานะครับเห็นแต่คริสตจักรรูปแบบนั้น 그러니까 그런 예배당이 있고 카페가 있고 뭐는 이런 그런 교회가 교회인 줄 아는 거예요. ก็เลยเขาคิดว่าถ้าใช้คำว่าคริสตจักรงั้นต้องมีอาคารใหญ่ แล้วก็ชั้นที่หนึ่งต้องมีร้านกาแฟชั้นที่สองต้องมีห้องสมุดชั้นที่สามต้องมีห้องประชุมนมัสการ 그리고 일주일에 한 번씩 훌륭한 목사님한테 가서 큰 설교를 들어야 제대로 신앙생활 하는 거라고 생각해요. ก็เลยคนเกาหลีก็คิดว่าต้องไปบอกแบบนั้นและฟังคำเทศนาที่มาจากอาจารย์ดังๆในที่โบสถ์ที่นั่นแล้วรู้สึกว่าเราทำหน้าที่คริสเตียนได้ดี 신약 성경에는 그렇게 돼 있지 않지 않습니까? แต่ว่าในสมัยพันธสัญญาใหม่นะครับไม่มีคริสต์แบบนี้เลย 교회가 태어난 날 3,000명이 집집마다 모였다고 그러는데 3,000 คนรับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วพวกเขานมัสการตามบ้านเรือนกัน 10명이 목사가 필요해도 300명이 10명이 집집마다 모이는데 목사를 둔다면 300명의 목사가 필요한데 สมมติพวกเขานมัสการตามบ้านเรือนงั้นต้องการเสียพิบันบ้านละ1 คนนะครับงั้นจำนวนเสียพิบันไม่พอ 300명 목사가 어디 있습니까? 네? 300 목사가 어디 있었어요? ในกิจการอัครธรรมทูตคำว่าเสียพิบันอยู่ที่ 예, ไหนครับ 3,000명이 예수를 믿었지만 11사도밖에 없었습니다. มีอัครทูต11 คนแต่ว่าไม่มีเสียพิบัน 예, 누가 뭘 가르치겠어요? แล้วก็อัครทูตมาประชุมกันแล้วสอนอะไร 그래서 กัน 집집마다 모였던 것입니다. พวกเขามาประชุมตามบ้านเรือนกัน 그래서 우리는 이걸 신약교회라고 얘기합니다. 네. 신약교회. อันนี้เรียกว่าคริสตจักรพันธสัญญาใหม่ 그래서 여러분이 하고 있는 이 신약교회는 무슨 장점이 있느냐? 무슨 장점이 있는지 제가 보고 있습니다. งั้นข้อดีคริสตจักรพันธสัญญาใหม่คืออะไร 저는 한국에서 잘 못하고 전통적인 교회를 했지만 ผมหลับใช้แบบคริสตจักรแบบโบราณคือคริสตจักรใหญ่ 제가 하지 못하던 시약 성경에 나와 있는 교회를 하고 있는 거예요. ๆแต่ว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับกำลังหลับใช้แบบคริสตจักรตามพระคัมภีร์อยู่นะครับ 여러분은 매일 모여서 성경을 공부하는 성경만 공부하는 학생이 아니라 คุณไม่ใช่เป็นนักเรียนที่ต้องเรียนแต่พระคัมภีร์ 여러분은 성경에 대해서 배우는 쉽고 간단한 복음을 แค่ข่าวประเสริฐที่เรียบง่ายที่พระเยซูสอนมา 삶으로 살아가는 사람들입니다. เราให้ข่าวประเสริฐนำมาใช้ชีวิตที่บนโลกนี้เลย 여러분은 단순하고 이 쉬운 복음을 다른 사람에게 전하는 사람들입니다. เป็นข่าวประเสริฐที่เรียบง่ายนะเผยแพร่ให้คนอื่นฟัง 그리고 전도함으로 말미암아 하나님 말씀이 사실이라는 것을 경험하는 사람들입니다. เราเป็นคนที่รับข่าวประเสริฐแล้วเราใช้ชีวิตเป็นข่าวประเสริฐเลยในที่บนโลกนี้ 귀신이 쫓아나가고 병든 자가 낫는 것을 보고 있습니다. เรากำลังเห็นมีคนป่วยกลายเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง 믿는 사람들끼리 모여서 맨날 병 낫게 해달라고 기도하는 것이 아니라 เราไม่ใช่ผู้เชื่อมาร่วมตัวกันเพื่อขอให้พระเจ้ารักษาโรคเรา 믿지 않는 사람들 찾아가서 복음을 전하고 그들 중에 아픈 사람에게 손 얹으면 좀 낫게 된다고 성경은 약속했습니다. แต่เราไปหาคนป่วยและวางมืออธิษฐานตามพระคัมภีร์ 여러분은 이 단순한 복음을 가지고 여러분의 삶 가운데 이웃들과 나누기 때문에 เราเอาข่าวประเสริฐที่เรียบง่ายมาเราแบ่งให้กับเพื่อนบ้านจึง 여러분 말씀만 배운 것이 아니라 말씀을 자기 삶으로 체험하게 되는 เรา 것입니다. ไม่ใช่เรียนอย่างเดียว แต่เราประสบกันเอง 여러분 사람들은 책을 읽는 것도 있고 남을 걸 보고도 배우지만 가장 좋은 것은 자기가 직접 경험하는 것보다 좋은 게 없습니다. บางครั้งเราก็นั่งเรียนบ้างฟังเรียนบ้าง แต่รู้ไหมครับ สิ่งที่การเรียนที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือเราทำแล้วประสบกันเอง 예, 복음을 아무리 잘 보고 외워도 여러분 그것이 능력이 아닙니다. แม้ว่าเราท่องจำพระคำของพระเจ้าได้มากแค่ไหนก็ตามถ้าชีวิตเรายังไม่ใช้นั้นเราก็ประสบกันไม่ได้อยู่ดี 내가 들은 복음을 내가 다른 사람에게 복음을 듣지 않은 사람에게 전했을 때 그 사람이 구원받는 것을 보게 될 때 이 복음이 얼마나 능력이 있는지 내가 경험하게 되는 เอา 것입니다. ประเสริฐที่เราฝังมาและเราดีใจใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราแบ่งให้คนหนึ่งคนหนึ่งก็ได้รับความรอดนะครับ ช่วงนั้นแหละเราก็ประสบกันว่าเขาวประเสริฐนั้นมียิ่งใหญ่มากแค่ไหน 우리 한국의 성도들은
맨날 성경을 공부하고 기도도 열심히 하지만 1년이 가도 절도 한 명을 하지 않습니다. คริสเตียนเกาหลีนะครับเรียนพระคัมภีร์สูงมากเรียนหนามากกับผมด้วย แต่ว่าไม่มีใครออกไปประกาศข่าวประเสริฐเล 그런 ย 교회는 맨날 예배당 그대로 고모양으로 있어요. เขาก็มานมัสการทุกอาทิตย์แต่ว่าไม่มีอะไรประกาศเลย 불신자들에게 복음을 전해봐야 복음의 능력을 체험하는데 그런 경험이 없는 거예요. ถ้าเราออกไปข้างนอกและประกาศกับคนที่ไม่เชื่อแล้วเรารู้ว่าอำนาจข่าวประเสริฐมีพลังมากแค่ไหนเขาประสบการณ์ได้แต่เขาไม่ออกไปเลย 예수님이 땅끝까지로 내 복음을 전하라고 했을 뿐만 아니라 พระองค์ก็บอกว่าจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วแผ่นดินโลก 성령을 받으면 너희가 나의 증인이 될 것이라고 และถ้า 말했습니다. ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณได้เป็นสักขีพยานที่มีฤทธานุภาพของพระองค์ 증인은 뭡니까? 내가 현장을 보고 증거를 가지고 있는 거예요. สักขีพยานไม่ความว่าเรามีหลักฐานที่ให้คนอื่นเห็นได้ 내가 복음을 경험한 증거가 있는 거예요. เรานะครับมีหลักฐานในการข่าวประเสริฐ 여러분이 경험한 것은 확신 있게 얘기할 수 있습니다. สิ่งที่เราประสบกันมา เรามั่นใจให้คนอื่นฟังได้อยู่ 성경이 이렇게 됐다, 이렇게 적혀 있다만 얘기하는 게 아니라 ก็เราไม่ใช่แนะนำว่าพระคัมภีร์เขียนว่าอย่างนี้นะ 성경이 이렇게 되어 있을 뿐만 아니라 나도 경험했고 당신도 경험할 수 있습니다라고 말할 수 있습니다. แต่เรานะครับพูดแบบนี้ได้เลยพระคัมภีร์ก็พูดแบบนี้ แต่ผมก็ประสบการณ์แบบนี้จึงคุณก็ประสบการณ์นี้ได้ 신학교의 능력은 바로 이 단순한 복음에 있는 것입니다. นี่เป็นพลังการประชุมคริสตจักรพันธสัญญาใหม่คือข่าวประเสริฐที่เรียบง่าย 제가 쓰는 우리 세가족반의 교재와 ในหลักความเชื่อก็เขียนเรื่องนี้ 그리고 우리 제 아내가 쓴 우리 믿음의 반석 교재와 แล้วก็ศิลาความเชื่อที่ภรรยาของผมเขียนมา 고백지kim 내도들은 아주 단순하고 확실한 แล้ 메시지입니다. วก็เรามีหนังสือคำอธิษฐานของคนที่ถูกสร้างใหม่ นี่เป็นข่าวประเสริฐที่เรียบง่าย 제가 30년 동안 40년 동안 수많은 성도들을 양육하고 훈련한 말씀이 바로 이 말씀이 여기 다 들어있는 것입니다. ทั้ง 40 ปีที่ผมสร้างพี่น้องที่พระเจ้าฝากผมมา 그리고 ให้เจริญขึ้นนะครับ อยู่ในหนังสือเล่มนั้นทั้งหมดเลย 요 세 것만을 잘 알고 있으면 그리고 성경을 보면 여러분이 끝없이 여러분이 스스로 공부할 수 있는 양이 있습니다. แล้วก็หลังจากคุณได้ประสบการณ์เรื่องอำนาจข่าวประเสริฐผ่านทางหนังสือหลักความเชื่อศิลาความเชื่อแล้วอ่านพระคัมภีร์นั่นคุณก็มีความประจักษ์ 자, 신약교회의 능력은 첫째 이 단순한 복음에 있습니다. เพราะฉะนั้นกุญแจพลังคริสตจักรพันธสัญญาใหม่คือข่าวประเสริฐที่เรียบง่าย 그래서 우리는 이걸 영어로 this gospel 이 복음이라고 말했습니다. เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า this gospel นะครับที่เปาโลพูดมา 두 번째 신학교회 파워는 바로 여러분의 변화된 삶, 여러분이 경험한 복음입니다. นี่เป็นข่าวประเสริฐที่แต่ละคนประสบการณ์ได้งั้นข่าวประเสริฐนั้นเป็นชีวิตของตัวเองเลย 여러분은 삶이 변화되었고 여러분이 경험하였기 때문에 여러분의 변화된 삶은 다른 사람에게 좋은 증거가 되는 것입니다. ชีวิตเราประสบการณ์ข่าวประเสริฐนั้นแล้วได้รับการเปลี่ยนใหม่จึงได้เป็นสักขีพยานคนหนึ่งที่มองชีวิตเราอยู่ 여러분이 변화되면 여러분 가까이 있는 사람들이 여러분이 변화됐다는 것을 알게 됩니다. คนที่อยู่ใกล้เรานะครับรู้ว่าชีวิตเราได้รับการเปลี่ยนจริง 예수 믿으라고 하지 않아도 여러분이 변화된 삶을 보고 자기도 예수 믿고 당신처럼 변화받고 싶다고 말하는 ๆหลัง 것입니다. จากเรากลับใจใหม่แล้วเขาเห็นชีวิตจริงของเราที่ได้รับการเปลี่ยนแล้วพวกเขาก็อยากจะเป็นเหมือนเรา 세 번째 신학교회의 파워는 능력은 พลังการประชุมของคริสตจักรพันธสัญญาใหม่ 이 말씀과 비전에 있습니다. อยู่ที่นี่ครับข่าวประเสริฐนี้กับวิสัยทัศน์ 우리 고기를 잡으려면 여러 가지 미끼가 있어야 되죠. ถ้าเราอยากจะตกปลานะครับเราก็ต้องการอาหารปลาใช่ไหม 예, ครับ 잉어를 잡으려면 잉어가 좋아하는 미끼를 달아야 되고 잉어를 잡으려면 잉어가 좋아하는 미끼를 달아야 ถ้า 되고 เราอยากจะจับปลาชนิดหนึ่งนะครับเราก็ต้องอาหารสำหรับเขา 예, 붕어를 잡으려면 붕어 미끼가 있어야 되겠죠. ถ้าเราอยากจะจับปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับเราก็ต้องเตรียมอาหารอีกชนิดหนึ่งด้วย 뭐 갈치를 잡으려면 저는 갈치 낚시 해봤는데 갈치를 잡으려면 갈치가 좋아하는 생선이 있어야 되죠. 갈치. ไข่ฉีก ถ้าอยากจะจับปลาอีกตัวหนึ่งนะครับงั้นเราก็ต้องเตรียมอาหารที่เหมาะกับเขาด้วย 우리는 사람들에게 우리는 이 복음을 가지고 그 사람들을 낚습니다. 사람 낚는 어부이기 때문에 ก็พระองค์ก็บอกว่าเราเป็นคนที่จับคนเหมือนดังชาวประมงใช่ไหมครับ 우리는 무슨 예배당 좋은 우리 큰 교회 가자 우리는 그렇게 얘기하지 않습니다. เราไม่ใช่ชวนเพื่อนไปโบสถ์ที่ประตูใหญ่ๆนะครับ 우리 설교 잘하는 우리 한국에서 온 미남 아주 김민성 목사가 있는 교회 가자 우리 이렇게 얘기하지 않습니다. เรานะครับไม่ใช่ชวนว่าเราต้องไปโบสถ์อาจารย์สันเสริญกันเพราะว่าอาจารย์สันเสริญหล่อๆนะครับ 우리는 나와 나의 삶을 변화시킨 이 복음을 나누기 위해서 우리는 우리 집에 모이자 이렇게 말합니다. แต่เรานะครับเราบอกกับพี่น้องว่าอย่างนั้น เราเข้าไปบ้านเรากันเพราะว่าเรา
บ้านเรานะครับมีพระเยซูที่เราประสบกันมา 우리는 사람을 모으기 위해서 무슨 우리 사용하는 거 아무것도 없습니다. เรานะครับเพื่อให้พี่น้องแต่ละคนมาร่วมตัวกันนะครับเราไม่ใช้เงินในการประชุมแบบนั้น 소문난 유명한 우리 김민석 목사님 저 장인 어른처럼 유명한 만운상 목사님처럼 유명한 목사님도 없고 ก็คุณพ่อคุณพ่อของอาจารย์สันเสริญก็เป็นอาจารย์มนุศักดิ์ที่ดังที่สุดในประเทศไทย 예, 방콕에 있는 그런 그 만운상 목사님 교회 같은 그런 교회도 예배당 건물도 없습니다. ก็สำหรับอาจารย์สันเสริญนะครับไม่มีคริสตจักรแบบใหญ่ๆเหมือนคุณพ่อของเขา 우리는 오직 이 복음을 가지고 믿기로 하고 고기를 잡습니다. แต่เรานะครับไม่ชวนพวกเขาไปโบสถ์ที่สวยงามแต่เรานะครับเอาข่าวประเสริฐที่ง่ายมาให้เขามารู้จักพระเจ้า 우리는 이 복음으로 사람 낳는 어부입니다. เราเป็นคนที่จับคนเหมือนชาวประมงพันทางข่าวประเสริฐที่ชัดเจนนี้ 우리 다른 사람이 잡아준 고기 먹는 사람이 아니라 네. 우리 다른 사람이 잡아주는 생선을 먹는 사람이 아니라 เราไม่ใช่คนที่มีคนแกะกระดูกป้อนให้เรานะครับ 우리는 미끼를 가지고 복음을 가지고 나가서 고기를 잡아서 먹는 사람들입니다. แต่เราเป็นคนที่จับปลาและแกะกินเอง 우리 신약교회 성도들은 전부 다 사람 낚는 어부입니다. สำหรับพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรพันธสัญญาใหม่ทุกคนนะครับเขาเป็นคนที่จับคนเหมือนชาว 두 번째 우리는 똑같은 비전을 가지고 있습니다. แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิสัยทัศน์เดียวกัน 우리 이 복음으로 무장했을 뿐만 아니라 แม้ว่าเรามีข่าวประเสริฐที่ชัดเจน 우리는 같은 비전을 가지고 있습니다. แต่เราก็ยังมีวิสัยทัศน์ที่ชัด전ด้วยเช่นกัน 우리는 태국에 이 수많은 가정교회를 성도들이 세우는 것입니다. เรานะครับให้พี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับให้เขาสร้างคริสตจักรของตัวเองในสังคมของเขา 나는 15년 전에 오래전 전에 우리 김민석 목사가 저를 처음 만났을 때 나한테 한 말이 지금도 기억납니다. 15 ปีที่แล้วที่ผมพบกับอาจารย์สันเสริญครั้งแรกนะครับผมก็ยังจำได้ว่าอาจารย์สันเสริญพูดอะไรในวันนั้น 제가 목사님 제가 태국에 가서 전도해서 많은 교회를 세울 것입니다. ก็อาจารย์สันเสริญก็วันนั้นบอกว่าอาจารย์ครับผมจะไปประเทศไทยและประกาศข่าวประเสริฐกับคนไทยและให้คนไทยมารู้จักพระเจ้าเยอะ 우리 교회가 이 말씀을 가리키는 이 새로운 피조물 교회가 태국에서 제일 큰 교단이 되게 하겠습니다. ผมจะให้คริสตจักรที่สอนเรื่องคนที่ถูกสร้างใหม่นะครับให้ใหญ่สุดในประเทศไทย 이게 무슨 소리냐? 태국에 큰 교회들이 얼마나 많으냐? 그랬더니 ก็เลยผมก็ถามว่าทำไมสร้างคริสตจักรใหญ่ทำไมมามีเยอะอยู่แล้ว 목사님 태국 교회 다 합쳐도 1%도 안 됩니다. แต่อาจารย์สันเสริญก็บอกว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยมีคนเชื่อพระเยซูไม่ถึง 1% ด้วยครับ 제가 복음을 전해서 우리가 태국 인구의 7천만 9천만 인구의 1%만 전도하면 우리는 태국에서 제일 큰 교회가 되는 แค่ 것입니다. เราออกไปประกาศข่าวประเสริฐตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยแค่ให้มีคนรับเชื่อ 1% ในประชากรงั้นเราเป็นคริสตจักรที่ใหญ่สุดในประเทศไทย 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 1% 전도할 수 있습니까? พี่น้องแต่ละคนออกไปประกาศข่าวประเสริฐได้ไหมครับ 네, 여러분의 가정에 가서 이웃들을 전도하십시오. ก็ออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับเพื่อนบ้าน 내년에는 여기 꽉 찰 수 있도록 더 많은 사람들을 여러분 전도하십시오. งั้นปีหน้านะครับพาลูกของพระเจ้าที่รับเชื่อจากคุณมาที่นี่อีกครั้ง 여기 와보니까 시설이 너무 크고 넓습니다. ที่นี่นะครับห้องประชุมก็ใหญ่และดี 저 여기서 며칠 더 있다 쓰고 오고 싶어요. 네. 여기서 며칠 더 있다 하고 싶다고. ผมก็อยากให้อยู่ที่นี่นานๆนะครับ 그건 이건 여러분이 하는 거고 นี่เป็นสิ่งที่พวกเราท 여러분이 수고한 거고 ำเนี่ย 여러분이 이렇게 수고한 거고 여러분이 이렇게 수고한 거고 นี่เป็นผลการความตั้งใจของพี่น้องที่รับใช้มานะครับ 저는 내일 모레 가서 목요일 날 또 우리 예선교사학교 가르쳐야 됩니다. เยาวันพฤหัสนี้นะครับผมไปเกาหลีและสอนพระคัมภีร์ต่อที่ 여러분은 여러분이 할 일이 있고 มีงานที่พระเจ้าฝากกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ 저와 제 아내는 우리가 할 일이 또 한국에 있습니다. ผมก็มีบางอย่างที่พระเจ้าฝากไว้กับผมที่เกาหลี 우리 다시 만날 때까지 여러분 우리 일터에서 열심히 하나님과 복음을 위해서 삽시다. จนถึงเราพบกับอีกครั้งหนึ่งปีหน้า เราใช้ชีวิตเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้ากันนะครับ 할렐루야! ฮาเลลูยา 예. 자, 이어서 성찬식을 나누고 우리 파송 기도하고 마치겠습니다. เราจะทำพิธีมาสนิทกันนะครับ 네. 빵과 잔을 나누어 받으십시오. เราจะรับขนมปังและถ้วยน้ำองุ่นนะครับ 여러분은 그 성찬식을 얼마나 자주 하나? 우리 가정교회에서는 성찬식 얼마나 자주 해? 보이대는 잘해.
근데 우리는 그렇게 안 하니까 모범을 보여야 돼.แจกขนมปังที่เวทีด้วยนะครับครับ 자, 떡관산을 다 가서 받아오십시오. 예. แต่อีบขนมปังและถ้วยน้ำเอางุ่นกันนะครับ 자, 우리 아직 안 받으신 분 손 드세요. มี 아직 ใครยังไม่ได้รับปังไหมครับ 아직 안 받은 사람 손 높이 ครับ 드세요. ช่วยยก 빨리빨리. มือขึ้นหน่อยครับ 네, 여기 갖다 주세요. 예, กับ 여기 ข้างหน้าเฮลาก็ยังไม่ได้รับนะครับ 손 들고 계세요. ครับคนที่ยังไม่ได้รับช่วยยกมือขึ้นนะครับ เพื่อพี่น้องจะเห็นนะครับครับด้านนี้ด้วยนะครับครับอยู่โต้ด้านหน้าขวามือด้วยครับครับด้านหลังก็มีนะครับ 여러분 사람들은 뭐 일반적으로 주일날 뭐 예배드리러 교회 간다고 말합니다. สำหรับพี่น้องคริสเตียนหลายคนบอกว่าเราไปนมัสการกันในวันอาทิตย์ 예배를 주일날 드려야 된다는 법이 성경에도 없어요. ก็พระคัมภีร์ก็ไม่บอกว่าวันอาทิตย์ต้องไปนมัสการ 언제든지 어디서나 모일 수 있는 것입니다. ก็ทุกครั้งที่เราพี่น้องคริสเตียนพบกันนะครับแล้วนมัสการกัน 그리고 ครับ 전통교회는 주일날 뭐 설교들을 한다고 생각해요. ก็บางครั้งนะครับ พี่น้องคริสเตียนบอกว่าไปรับพระคำกัน 뭐 시작 성경에 설교들로 유명한 바울 설교들로 갔다는 얘기가 우리 뭐 바울이 그 마지막 그 밀레도 떠날 때 그 한 번밖에 없어요. ก็สำหรับพระคัมภีร์นะครับพี่น้องคริสเตียนแต่ละคนมาร่วมตัวกันเพื่อคำฟังเทศนานะครับ แค่ครั้งเดียวเมื่อเปาโลเทศนานะครับแค่ครั้งเดียว 떡을 사도들이 가르침을 배우고 떡을 떼며 서로 기도하기 위해서 모였다고 돼 있어요. สำหรับพระคัมภีร์บอกว่า พี่น้องคริสเตียนมาปัดอุทิศตัวกันนะครับ เพื่อจะแบ่งปันคำสอนอัครทูตและฮักขนมปัง 뭐 교제한다는 말이 있는데 교제하는 거야 뭐 밥도 같이 먹을 수 있고 และบอก 그렇습니다. ว่าสมากิธรรมใช่สมากิธรรมคือกินข้าวร่วมกันได้ด้วย 교제한다는 말 다음에 떡을 떼고라고 돼 있어요. แล้วก็สมากิธรรมเสร็จแล้วคำอีกคำหนึ่งว่าฮักขนมปังกัน 이건 예수님이 지시하신 것입니다. นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูสั่งมา 너희가 이 떡을 먹으며 이 잔을 마실 때마다 เมื่อไรที่เรากินขนมปังและนำเอางุน 나를 기억하라. ระลึกถึงเรา 우리 저와 여러분이 여기 왜 모였습니까? เรานะครับมาร่วมตัวกันที่นี่ทำไมล่ะครับ 왜 돈 들여서 힘들어서 여기까지 왔습니까? ทำไมเราใจราคาที่แพงมากเพื่อมาที่นี่ 바로 예수 그리스도를 기념하고 เพื่อเราระลึกถึงพระเยซูคริสต์ 그분께 감사하고 เพื่อเราขอบคุณ 우리 남은 인생을 주님께서 기뻐하는 삶을 살기 위해서 모인 것입니다. และเรามาร่วมตัวกันที่นี่เพื่อเราตัดสินใจใช้ชีวิตเพื่อพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ 주님을 기념하는 게 뭡니까? 주님을 기념하는 게 뭡니까? 주님을 기념하는 게 ระ 뭡니까? ลึก 리메이크. ถึงพระองค์คืออะไรครับ 주님을 기억하는 게 무엇입니까? ระลึกถึงของพระองค์คืออะไรบ้างครับ 바로 그분이 나를 위하여 자기 몸을 내어주시고 คือพระองค์แบ่งหักร่างกายของตัวเองแก่เรา 우리가 죄 사함 받고 하나님 자녀가 될 수 있도록 자기 피를 흘려주신 것입니다. และเพื่อให้เราเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์เอาพระโลหิตของพระองค์ให้หลาย 다이 떡을 받았으면 어떤 손을 건- 드십시오. ช่วยถือขนมปังนะครับ 자, 이것은 여러분을 위하여 저와 여러분을 위하여 주신 예수 그리스도의 부서진 몸입니다. นี่เป็นพระกายของพระองค์ที่ถวายให้แก่มนุษย์ทุกคนที่ 십자가 지기 전에 그분이 몸의 채찍에 맞음으로 우리는 낭을 입었다고 했습니다. 십자가 지기 전에 그분이 몸이 채찍에 맞음으로 우리는 낭을 입었다고 말했습니다. พระคัมภีร์ก็บอกว่าก่อนที่พระองค์ตายบนไม้กางเขนพระเยซูรอยเคียนเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับ 우리 몸이 건강하고 또 건강하게 오래 살 수 있도록 하나님은 우리 몸을 잘 지키기를 원하십니다. เพื่อเรารับใช้พระเจ้าเต็มที่เพื่อเราสำเร็จการทรงเรียกพระองค์อยากให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะค 다 รับ 같이 예수 그리스도의 몸인 이 떡을 เรา 먹겠습니다. จะกินขนมปังร่วมกันนะครับ
식사를 마친 다음에 잔을 들고 나눠주고 말씀하셨습니다. หลังจากกินขนมปังแล้วพระองค์บอกว่า 이 잔은 너희를 위하여 흘리는 나의 피 곧 언약의 피니라. นี่เป็นถ้วยนำเอาเงินคือพระโลหิตของพระเย 예, ซู 죄 없으신 예수님께서 우리 죄를 위하여 피 흘림이 없는 곳엔 죄사함이 없다고 했었는데 죄 없는 예수님이 우리를 위하여 대신 피를 흘려주셨습니다. ถ้าไม่มีเลือดไหลไม่มีชำระหลังบาปด้วย แต่ 우리는 ผู้ที่ไม่มีบาป 우리 ตั้งใจเป็นขนบาปเพื่อให้เราเป็นคนชอบ 우리의 ธรรม 모든 죄는 용서받고 하나님 앞에 의로운 하나님의 자녀가 되었습니다. จึงเราได้เป็นลูกของพระเจ้าตามความชอบธรรม 그것을 기념하고 감사하면서 우리는 이 잔을 나눕니다. เราลึกถึงเรื่องนี้และเราจะกินนำเอา 우리 กัน 주님의 잔을 나누겠습니다. เราจะกินดื่มกันนะครับ 제가 여러분을 이제 또 다음 만날 때까지 파송하는 기도를 하도록 하겠습니다. ก่อนที่เราพบกันอีกครั้งหนึ่งปีหน้านะครับ ผมจะอธิษฐานเพื่อให้พี่น้องแต่ละคนออกไปประกาศข่าวประเสริฐ 다 같이 ครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระบิดา 우리를 위하여 자기 아들 예수 그리스도를 우리의 구원자로 보내주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระบิดาอย่างมากที่ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว ให้แก่พวกเราคือพระเย 예수께서 ซูคริสต์เจ้า 오셔서 아버지의 사랑과 아버지의 성품과 아버지를 보여주시고 พระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้วสำแดงพระลักษณะของพระเจ้า และสำแดงความรักของพระเจ้าให้เรา 아버지의 그 사랑을 십자가에서 죽으심으로 확증하셨습니다. และให้พิสูจน์ความรักของพระเจ้าที่บนไม้กางเขน 부활 승천하신 뒤에 성령을 우리에게 보내주셔서 หลังจากพื้นจากความตายนานแล้วยังประทานพระวิญญาณให้เรา 우리 거듭난 영에 하나님의 사랑을 부어주심을 감사합니다. และแท้ความรักของพระเจ้าในดวงวิญญาณที่ได้รับกำบริสุทธิ์ 이 시간 성령 충만함과 하나님의 사랑으로 우리를 가득 채워주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ความรักของพระเจ้าเต็มล้นด้วยกับเรา เต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณด้วย 우리 태국과 캄보디아에 흩어진 우리 주님의 몸이 된 모든 교회들이 함께 모여서 ตอนเวลานี้นะครับ ทั้งพี่น้องที่อยู่คนละที่มาร่วมตัวกันในพระกายเดียวกัน 한 떡과 한 잔을 나누었습니다. และกินขนมปังร่วมกันและ 우리들이 바로 นำเอาเงินร่วมกัน 우리들이 바로 그리스도의 몸이요 그리스도의 지체입니다. เราเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์กันเอง 우리는 이 복음으로 하나가 되어 이 비전을 가지고 온 세상에 복음을 전할 것입니다. เราได้เป็นนำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและวิสัยทัศน์ และเราจะออกไปทั่วแผ่นดินโลก 이제 다시 돌아가서 우리는 우리가 살고 있는 내가 맡은 지역을 우리가 책임지겠습니다. เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สังคมของเราและรับผิดชอบสังคมของเราตามข่าวประเสริฐของพระเจ้า 우리가 복을 전해준 자가 있듯이 우리도 복음의 빚진 자가 되어 다른 사람에게 복음을 나눠주며 살겠습니다. อย่างที่มีคนประกาศให้เรามารู้จักพระเจ้า แล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นมารู้จักพระเจ้าด้วยเช่นกัน 우리는 우리끼리 서로 돌보며 서로 사랑하며 섬기겠습니다. และเราจะรักซึ่งกันและกันและปรนนิบัติซึ่งกันและกันต่อไป 너희가 서로 사랑하면 모든 사람들이 너희가 내 제자인 줄 알리라고 하셨으니 พระองค์บอกว่าถ้าเรารักซึ่งกันและกันงั้นคนอื่นจะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ 우리끼리 서로 용서하고 사랑하며 섬기겠습니다. เราจะรักซึ่งกันและกันและอภัยซึ่งกันและกันตลอดไป 복음을 듣지 못한 사람들에게 복음을 전파하며 살겠습니다. เราตั้งใจใช้ชีวิตเพื่อออกไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า 하나님의 사랑을 경험하지 못한 사람에게 하나님의 사랑을 나누겠습니다. เราจะแบ่งปันความรักของพระเจ้าที่เราประสบกันมาให้คนอื่นประสบกันด้วย 우리 เช่นกัน 다시 만날 때까지 주께서 늘 우리가 주님의 이름으로 모이는 곳에 함께 하시고 จนถึงเราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระองค์อยู่กับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ในพระนามพระเย 우리가 ซู 복음을 전할 때 따르는 표적과 능력으로 확정해 주시며 และเมื่อพี่น้องออกไปประกาศข่าวประเสริฐพระองค์ต้องพิสูจน์การอัศจรรย์ของพระเจ้าในการประกาศ 하나님 나라가 확장되고 และให้ทำให้ขยายแผ่นดินของพระเจ้าผ่านทางพวกเขา 그리스도의 교회가 부흥되며 และมีการฝืนฟูพระคุณของพระเจ้าที่นั่น 우리가 자녀가 부모님을 닮듯이 우리 모두 예수 그리스도를 닮아서 แล้วก็ให้พี่น้องอยู่ที่นี่นะครับ เหมือนพระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน 세상에 하나님 나라가 임하도록 저희들 삶을 바치기 원합니다. เราก็ใช้ขอให้พวกเขาใช้ชีวิตตามนั้นไป 여러분 우리 성도들 돌아가는 발걸음도 축복해 주시고 ตอนที่พวกเขากลับบ้านพระเจ้าปกป้องพวกเขาในการเดินทางด้วย 다시 만나는 그날까지
아니면 주님 앞에 서는 그날까지 จนถึงเราพบกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเราได้พบกับพระเจ้าที่อยู่สวรรค์ 우리 마음 눈을 밝히사 우리의 부르심의 소망을 향하여 바울처럼 달려가는 삶을 살기 원합니다. พระองค์เปิดตาใจให้พวกเขาสว่างขึ้น เพื่อรู้ว่าการทรงเรียกที่พระองค์เรียกเขานั้นคืออะไร และให้พวกเขาวิ่งไปจุดใหม่ที่พระองค์เตรียมไว้ 이 세상을 다스리며 살기에 부족함이 없도록 모든 영혼 유익에 필요한 것을 공급해 주실 것을 믿습니다. และเราเชื่อมั่นใจว่าเพื่อพวกเขาสำเร็จการทรงเรียกนี้ พระองค์จะเพิ่มเติมให้ทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ 많은 영혼들을 구원하고 พระองค์ขอให้พวกจากพันทางชีวิตเขามีคนรู้จักพระเจ้ามากขึ้น 훌륭한 제자를 만들어서 และให้พวกเขาสร้างสาวกที่ยอดเยี่ยม 하나님의 나라가 확장되는 것을 볼 것입니다. เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าพันทางพี่น้องที่อยู่ที่นี่ 감사드리며 우리 주 예수 그리스도 이름으로 축복하며 파송합니다. ขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. เอเมน 감사합니다. ขอบคุณมากครับ